บ้านป่าเมืองเถื่อนพี่บวงวันนี้เนี่ยเราเรียกได้ไหมว่าสังคมเรามันอยู่ในสภาพแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนนะเด็กเจนใหม่มันโหรุนแรงอะแล้วโอ้โฮปรากฏการณ์ครูด่าเด็กคนกดไลก์แบบ 150,000 200,000 พี่บวกผมไม่รู้ว่ามันยอดเท่าไรตอนที่ผมเห็น100,000มั้งจำไม่ผิดอันนี้ผมรีรันนะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูข่าวเป็นครูมา37ปีนะครับก็คือน่าจะเป็นครูรุ่นคุณครูของพวกเราด้วยไหมพี่บวงเขาสอน Gen Y มาแล้วเขาก็ไปสอน Gen Z ถ้าเกิดว่ามึงสอนมา37ปีคือมึงเจอข้าม Gen มาประมาณ3 Gen แล้วคุณครูโพสต์ว่าลูกศิษย์รุ่นแรกอายุ45บวกสอนพ่อแม่มันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไม่มีลูกศิษย์รุ่นไหนอุบาทได้เท่าเด็ก Gen เหี้ยนี่อีกแล้วเสียงส่วนหนึ่งเข้าไปซัปพอร์ตโอ้โฮเด็กเหี้ยนี่ Gen นี้แม่งหนักจริงหนักเรื่องปิ้งย่างแม่งหนักจัดเลยพี่บวงอีกคนในกลุ่มหนึ่งก็บอก Gen ไหนมันก็เหมือนกันหมดมันก็มีทุก Gen อะมันก็ความอดทนต่ำโอ๊ยเป็นครูมานั่งด่าเด็กอะไรแบบนี้ออกสื่อเขาบอกว่าเป็นเด็ก Gen Alpha แล้วเปล่า Alpha ไม่ใช่ Gen Z แล้วตอนนี้ Gen Alpha แล้วต่อจาก Gen Z พี่บวงคิดว่ามันเป็นมุมไหนมากกว่าระหว่างมันเป็นที่ Gen กับไม่เกี่ยวเรื่อง Gen อยู่ฝั่ผงมว่าไม่ครูแดงเกี่ยวนะยุคไหนๆมันก็มีเรื่องราวแนวนี้หมดอะผู้ใหญ่ก็ด่าเด็กว่าเด็กเหี้ยแล้วเด็กก็ย้อนสอนผู้ใหญ่ว่าก็ใครเลี้ยงเด็กมาแต่ว่าอัตราการย้อนมันอาจจะไม่เหมือนกันไหมถ้ามันลองนึกสภาพพ่อมึงที่เติบโตมาใต้ร่มอากงมึงที่เติบโตมาใต้ร่มพ่อมึงกับลูกของมึงที่จะเติบโตมาใต้ร่มมึงเนี่ย mindset ความคิดที่ว่ามึงสามารถสู้กับพ่อมึงได้มากน้อยแค่ไหนแล้วมันก็เหมือนกับว่าถูกลดบาร์ลงไปเรื่อยๆในสังคมไหมเรื่องนี้โอ้โฮพูดยากเลยเพราะว่าพูดเรื่องพวกนี้แม่งน่าจะต้องมีตัวเลขสถิติอะเราไม่มีไงเราแบบว่าใช่เพราะฉะนั้นเราพูดอะมันก็คือพูดในมุมที่ว่าเราพยายาม simulate ในหัวว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับสังคมบ้างแล้วมันเป็นยังไงมันทำได้แค่นั้นไงใช่ไหมแต่ถ้าจะให้ผมคิดนะคือผมคิดว่ามันก็มีเด็กที่มันเป็นเด็กเปรตเด็กเวรเด็กเหี้ยทุกรุ่นน่ะแต่ถ้าจะถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่ารุ่นเรามันมีน้อยกว่ารุ่นเด็กในปัจจุบันก็ตอบยากแฮะ พี่บวงโทษครูไหมล่ะพี่บวงคิดว่าคุณครูเหมาะสมไหมที่ออกมาพิมพ์อะไรแบบนี้หรือว่ามันก็บ่นได้ไอ้เชี่ยเจอเด็กเปรตมาพูดอะไรขอชักว่าวมันจะมาชักว่าวอะไรกันแบบมาช้าอะไรเงี้ยเด็กมันทำอะไรนะผมไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกับคุณครูก็สอบถามอะไรมาสายอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ detail อะแล้วก็เหมือนเด็กตอบมาด้วยการใช้ว่าก็แบบก็ชักว่าวอยู่อะไรประมาณเนี้ยใช้คำเพราะไม่สุภาพอะก็พอจะจินตนาการได้ว่าเพื่อนๆผมรุ่นมต้นแม่งก็พูดเหี้ยๆแบบนี้กับครูเหมือนกันอะมีบางตัวก็เป็นแบบนี้ผมว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นรุ่นผมเนี่ยคุณครูมันก็มึงพูดอะไรนะได้เลยไงแล้วก็ไม่ได้มีตบไม่ได้ยุคเราอาจจะทำไม่ได้แต่ว่ายุคพ่อแม่เราทำได้แน่นอนยุคเรากูก็ไม่รู้ว่ามันได้ไหมแต่กูว่าได้แต่ยุคนี้มันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆตรงนี้มันเป็นความต่างของยุคสมัยว่าครูมันสามารถ response ยังไงได้บ้างใช่ไงก็คือเป็นเหมือน trade off การที่ยุคสมัยใหม่เด็กเนี่ยมันได้รับการปกป้องการดูแลจากผู้คนมากขึ้น trade off ก็คือว่ามันก็จะ create มันก็สร้างสรรค์มันก็เป็นตัวของมันเองมันก็จะ explore เป็นเด็กส้นตีนอะไรไปเรื่อยมันก็จะมีมุมตรงนี้มากขึ้นแล้วก็อยู่ที่ว่าเราในฐานะผู้ใหญ่เนี่ยเราจะวางแนวทางอย่างไรที่จะทำให้เขาไม่แบบว่ารู้สึกต่อต้านเรามากจนเกินไปแล้วก็สื่อสารกันไม่ได้แล้วก็ฉีกขาดเละเทะเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้มันเป็นโจทย์ของ Gen X Y Z ลงมาไหมสำหรับการพูดคุยสื่อสารกับคนต่าง Gen ผมว่าไม่มีวิธีหรอกไม่มีก็ปล่อยแม่งเลยตบเอาเหรอพอมานั่งคิดดูแล้วมันไม่มีวิธีไหนที่เด็กมัธยมหรือเด็กมต้นเด็กประถมมันจะฟังผู้ใหญ่เท่าไรเลยไม่ว่าจะยุคไหนความเป็นแบบวัยรุ่นหัวขบถมันก็ไม่ฟังอยู่แล้วอะมึงจะไปตีมันก็โมโหมึงแบบมึงจะมาตีกูทำร้ายร่างกายให้กูเจ็บตัวยังไงมึงจะไปพูดดีๆกับมันก็แบบอะไรของมึงวะอีแก่นี่มึงยุ่งอะไรกับชีวิตกูมากมายพี่บวงทำไงเจอพูดเด็กมันพูดกับพี่บวงอย่างมันเรียกพี่บวงอย่างเงี้ยพี่บวงจะมาระบายลงเฟซบุ๊กไหมหรือพี่บวงก็ตบก็คงไม่ตบนะถ้าพี่บวงไม่ทำร้ายกูควบคุมเด็กไงอารมณ์ตัวเองไม่ได้กูก็คงมาด่าแม่งลงเฟซบุ๊กหรืออย่างน้อยๆก็อาจจะด่าแม่งให้เพื่อนฟังเงี้ยอ๋อไม่ก็ระบายแบบกับที่บ้านแบบเนี้ยแต่ไม่ทำร้ายเด็กนะพี่บวงไม่ทำร้ายเด็กต่อให้สมมุติว่าเด็กบอกว่าครูบวงไอ้หนวดไอ้ไม้สัตว์สมมุติว่าเด็กแม่งชี้หน้าด่าพี่บวงทำไงดีลไง ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครเห็นกูอาจจะแอบตบแม่งทีหนึ่ง บอกซ้ายบอกขวาก่อนถ้านะกูแบบว่ากูฟีลขาดอะวันนั้นกูแบบว่าเออไอ้เชี่ยเมียเพิ่งด่ากูมาเอแล้วกูแบบอหงุดหงิดอยู่ไอ้เชี่ยเอ้ยค่าไฟเดือนนี้ก็ไม่มีจ่ายเครียดรัฐบาลแม่งก็ยังไม่จ่ายเงินเดือนครูเด็กแม่งมาแบบทำอย่างงี้กูก็แบบหันซ้ายหันขวาไม่มีใครพั๊วสักทีหนึ่งตบตรงหัวเงี้ยนิดอย่าตบตรหน่อยนะงหน้ามันลอยมือไงมันดูถูมันมีกเกินไปนะหลักฐานไงเอาแบบเล็กน้อยแบบว่าสั่งสอนเออเด็กเหี้ยไม่มีใครเห็นน่ะมันร้องไห้ไปบอกคนอื่นบอกตบกูไม่ได้ตบ แค่ว่าโอ้โฮผมเฉยไม่ได้ตบนะครับเด็กมันใส่ร้ายคุณก็รู้สมัยนี้เด็กมันแบบเป็นยังไงโอ้โฮผมพยายามพูดดีๆกับเขาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้รอยตรงหัวแดงๆนี่เขาหกล้มหรือเปล่าๆโอ้โฮโคตรเหี้ยเลยเด็กมันทำเหี้ยมามึงก็ต้องทำเหี้ยกลับเปล่าวะ
เอาไอ้เชี่ยเราต้องเอาความดีเข้าสู้ดิเราไม่เอาความเฮี้ยเข้าสู้ดิเป็นครูบาอาจารย์มึงก็ให้เด็กมันลามปามมึงอย่างนั้นไปเรื่อยๆไงเออมึงใช้ความดีความเข้าสู้นะพวกเด็กเออเฮี้ยๆมันก็รู้แล้วไอ้สัตว์ไอ้เฮี้ยนี่มันเล่นได้เว้ยเออมึงก็ยิ่งโดนมันเล่นมึงต้องเอาคนคืนนะคือคนที่มีความคิดว่าแบบคุยกับเด็กต้องคุยกับเด็กดีๆนี่มึงไม่เคยดีลกับเด็กเฮี้ยผมจำได้เลยภาพผมแบบตอนที่แบบอยู่ม .1 แล้วผมช็อกที่สุดก็คือเด็กม .6 แม่งต่อยยามเพื่อที่จะวิ่งออกไปเล่นเกมอะคือไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยแบบนั้นน่ะคุณไปคุยกับมันดีๆยังไงวะไอ้เหี้ยมัน ผมไม่เข้าใจอะว่าแบบคนพวกนี้มึงไม่เคยเจอดูภาพนั้นผมยังจำติดตาเลยอะแบบโรงเรียนแม่งแบบไม่ยอมปล่อยให้เด็กออกแต่ว่าครูมันปล่อยเด็กมาแล้วอะเด็กแม่งมายืนแบบเกาะหน้ากรงประตูเหมือนแบบนักโทษแบบปล่อยกูน่าจะโดนจับนะแล้วยามแม่งก็มีอยู่คนเดียวน่าจะโดนจับถ้าจำไม่ผิดเออ เรามาดูข้อมูลของครูแดงนิดนึงนะแต่ว่าเพิ่มเติมข้อมูลสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ตามข่าวนะครูแดงเป็นครูภาษาไทยนะจัดการเรียนการสอนนักเรียนในระดับขยายโอกาสเพียงชั่วข้ามคืนเรื่องราวของครูแดงสังคมพากันแชร์ไป18 ล้านวิวนะซึ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อเพราะตั้งแต่วันที่ครูแดงเริ่มโพสต์เรื่องราวก่อนหน้าเฟซครูออสที่เป็นใครนะผมไม่รู้นะโทรหาครูแดงทันทีเพราะไม่เคยเห็นครูแดงใช้คำพูดหยาบคายผ่านโซเชียลแต่วันนี้จะเห็นอีกมุมหนึ่งคือเกรียนคีย์บอร์ดต่างๆพากันเมนให้กำลังใจด่าทอบ้างไล่ล่าให้ลาออกบ้างเพราะเช้าวันนั้นมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งมาสายผมเปียกมาเลยเมื่อเข้ามาถึงห้องก็ไม่สนใจที่ทำงานหรือฟังการเรียนการสอนเอาพัดลมแบบมือถือออกมานั่งเป่าผมให้แห้งไม่ได้เกิดสำนึกถึงมารยาทที่อยู่ในห้องเรียนเมื่อถามว่าทำไมมาสายเขาตอบกับเพื่อนว่าตื่นสายพออาบน้ำไหวก็ชักว่าวมันไม่แตกสักทีมีเพื่อนส่งเสียงพูดจาข้ามห้องว่าทำไมมึงไม่ให้แม่มึงช่วยชักว่าวจะได้เสร็จเร็วๆแล้วได้มาเรียนเร็วกลายเป็นเรื่องราวหยาบคายที่พาดพิงถึงบุพการีโต้ตอบกันข้ามหัวครูในห้องคงถือว่าเป็นเรื่องที่โกกาการพูดคุยปกติอวดโชว์แต่นั่นคือไม่ให้เกียรติครูแต่ครูก็ไม่ได้ดุด่าว่าใดๆได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนต่อไปอย่างปกติเพราะมีนักเรียนกลุ่มที่สนใจและทำงานตามที่ได้รับมอบหมายอยู่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งให้คุณได้สัมผัสเห็นชีวิตของครูมืออาชีพที่ใกล้เกษียณแต่สภาพสังคมปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะครูก็ต้องเซฟตัวเองประมาณนี้สมมติว่าน้องก็ฟังพี่บวงอยู่เนี่ยคุยกับน้องกูพูดอะไรมันจะฟังซะที่ไหนเหรอก็ถ้ามันเป็นเด็กเหี้ยมันไม่ฟังกูอยู่ดีแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมสงสัยว่าหรือว่าจริงๆสุดท้ายแล้วแม่งก็ไม่ได้อยู่ที่การสอนหรอกว่ามันจะสอนแบบไหนสิ่งที่ทำให้ผมสงสัยคือตอนที่ผมเห็นเด็กผู้หญิงไม่ใช่เด็กผู้หญิงตอนที่ผมเข้าไปเรียนในมหาลัยแล้วผมเห็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกันที่เป็นผู้หญิงที่เขาเรียบร้อยอะผมขอพูดชื่อนิดนึงแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้เป็นการพูดพาดพิงหรือทำให้เขาเสียหายพี่บิ๊กจำน้องอายได้ไหม ๆจำได้คือน้องอายเนี่ยน้องอายเป็นเพื่อนรุ่นเราเนี่ยแหละที่เรียนที่มหาลัยน้องอายเป็นคนที่เรียบร้อยมากพูดจาเพราะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเรียบร้อยน่ารักทำตัวดีตลอดเวลาไม่เคยทำให้ใครรู้สึกเสียใจไม่เคยทำเรื่องแย่แล้วผมมานั่งคิดว่าน้องอายอะเติบโตมาในครอบครัวแบบไหนถึงเป็นแบบนั้นวะน้องอายเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ดุด่าว่ากล่าวเขาทำผิดพลาดแล้วจะโดนตีเลยหรือเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่แบบว่าเลี้ยงเหมือนไข่ในหินพี่บิ๊กคิดว่ามันเป็นแบบไหน หรือว่ามันไม่สำคัญหรอก คือต่อให้เลี้ยงแบบไหนน้องอายก็จะโตมาเป็นแบบเนี้ย เป็นคนที่แบบว่าโอเคนอบน้อมมีมารยาทไม่พูดคำหยาบเลย พูดค้าตลอดเสียงนุ่มแบบเนี้ยผมว่าแต่ตั้งใจเรียนการเลี้ยงดูสั่งสอนมีส่วนสำคัญเยอะมาก แม้มันอาจจะไม่ได้ทุกกรณีนะมันอาจจะมีบางอันที่มันหลุดมันก็หัวขบถหรือว่าการสื่อสารอาจจะผิดพลาดบางส่วน แต่ถ้าโดยรวมคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีไม่สูญเสียความรักความเคารพจากลูกผมว่าโดยส่วนใหญ่แล้วการสั่งสอนเลี้ยงดูอย่างนี้มันก็ทำให้เด็กมันเป็นแบบอายได้ไม่ต้องเป็นไอ้พวกเด็กเหี้ยที่พูดชักว่าวต่อหน้าคุณครูหรือพูดเรื่องกระเจี๊ยวต่อหน้าสาธารณชนอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูสั่งสอนได้เยอะสุดผมเข้าใจว่าอายน่าจะเสียคุณพ่อไปนานถ้าที่เข้าใจนะเป็นลูกสาวคนเดียวเติบโตมาคุณแม่สนิทกับแม่มากตัวติดเลยแม่ลูกพี่น้องกันเลยประมาณนี้คุณคิดดูว่าเพื่อนผมที่ชื่ออายน่ารักขนาดไหนตอนที่เราอยู่กันประมาณปี4จะจบมหาลัยแล้วน้องอายเขาก็เป็นคนที่ประสบการณ์ในเรื่องโลกโลกีก็น้อยก็เป็นคนน่ารักเป็นคนเรียบร้อยน้องอายเคยถามคำถามเพื่อนว่าเอ้ยถุงยางเนี่ยมันคุมไปถึงไข่ไหมต้องเอาไข่เข้าไปด้วยไหมน้องอายไม่เคยเห็นไข่ของจริงเชี่ยมันก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำแล้วก็ทุกคนก็เลยนึกถึงอายภาคนี้ตลอดเราก็เลยเหมือนกับว่าตอบมั่วๆก็คุมไปด้วยดิทำไมไม่เป็นไรคุมไปสบายๆป้องกันให้มันแบบถึงลูกถึงคนนะก็ทุกวันนี้น้องอายก็คลอดลูกนะก็น่าจะเข้าใจแล้วว่ามันไปถึงแค่ไหนนะน้องอายดูเขาก็มีครอบครัวแล้วดูช่องเราใช่เหรอมาดูบ้างกูมีติดต่ออายบ้างตอนที่กูจะย้าย
กูเคยเล่าในช่องกูไปมั้งไม่แน่ใจหรือเล่าช่องไหนกูเริ่มงงแล้วมีคนถามว่าตอนลาจากครอบครัวย้ายประเทศเนี่ยทำใจลำบากไหมทำใจยากอ๋อมากแค่ไหน เพราะว่ามึงก็จะย้ายไปไต้หวัน ตอนนั้นกูทำใจยากมากในการอืมที่ผมดูแลแม่มาตลอดแล้วต้องพาร์ตจากแม่ไปทำใจไม่ได้นะพี่บวงแล้วคนที่ผมทักไปคุยอะก็คือน้องอายนี่แหละเพราะว่าน้องอายเขาก็อืมแต่งกับคนต่างชาติเหมือนกันอืมแต่งกับฝรั่งผมทองแล้วหมอยสีทองเอ้ยผมก็ทักไปหาน้องอายว่าพูดคุยกับคุณแม่ยังไงสื่อสารกับให้คุณแม่เตรียมใจยังไงเพราะว่าน้องอืมอายนี่หนักกว่าผมด้วยคุณแม่อยู่คนเดียวนึกภาพออกอืมไหมพี่บวงไอ้อืมเชี่ยเหลือแค่คุณแม่คนเดียวมีแค่น้องอายแล้วน้องอายไปต่างประเทศปุ๊บก็คือโอ้โฮน้องอายบอกมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทำแบบที่เราทำได้อะเท่าที่เราทำได้แล้วก็ปล่อยให้อืเวลามันมค่อยๆบีบบังคับให้เราต้องค่อยๆห่างกับเขาออกมามันก็ทำได้แค่นั้นแต่พอมานั่งคิดๆแล้วผมว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าน้องอายน่าจะโตมาแบบแม่เขาสอนแบบเหมือนไข่ในหินเลยไม่ใช้ความรุนแรงไอ้เด็กประเภทผมอะก็คือถ้าพ่อแม่แบบว่าระเบียบจัดแล้วก็ตีทำโทษเนี่ยมันจะทำตัวดีต่อหน้าพ่อแม่ก็จริงเว้ยแต่ว่าเวลามันอยู่กับเพื่อนมันจะเป็นอีกแบบมันก็จะพูดคำหยาบมันก็ทำตัวแบบว่าต่ำซามเหมือนกันมันเรียนรู้ว่าโอเคกูดื้อกับต่อหน้าคนประเภทนี้ไม่ได้อาโดนลงโทษ แต่ว่ากูเป็นเลวในกลุ่มเพื่อนเนี่ยมันดื้อาอได้ใช่กูว่าๆๆมันน่าจะเป็นประมาณนี้ข้อดีข้อเสียของการแบบเลี้ยงคนละแบบผมว่าใช่การเลี้ยงดูที่ให้ความเคารพความเข้าใจให้ครูชั่นในการได้รับบทเรียนและได้รับความรักที่เหมาะสมบาลันซ์ตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญซึ่งผมอะก็ไม่มีลูกผมก็ไม่เก่งไงผมก็มันน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าเราดูจากประสบการณ์จากคนรอบตัวจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะมันก็คือต้องรักษาบาลันซ์ตรงนี้ให้ดีถ้าบาลันซ์มันหมดไปเด็กก็จะเป็นเด็กเหี้ยเด็กที่โดนสปอยล์ก็เหี้ยได้เด็กที่โดนกดขี่โดนทรมานโดนรังแกก็เหี้ยได้มันก็เหี้ยได้อืออกมาได้ทุกมแบบอะมันต้องรักษาบาลันซ์ดีๆอะว่าคุณแม่น้องอายนี่ก็ถือว่าเป็นแบบซูเปอร์มัมนะขนาดโอ้โฮ เลี้ยงคนเดียวน้องอายยังโตมาแบบเฮ้ยผมว่าน้องอายเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเชื่อเป็นคนคุณภาพในสังคมอะคือควรจะมี ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใคร ควรจะมีคนอย่างงี้เยอะๆในสังคมคิดถึงน้องอายน้องอายทักทายบ้างนะผมลงวิดีโอคุณแม่วิ่งไปน้องอายก็มากดไลก์ทักทายล่าสุดมันก็จะมีข่าวของเด็กม3ใช่ไหมที่ไปก่อเหตุที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีใช่เปล่าอืมกับอันนี้หนักสุดอดีตสสโอ้พูดชื่อพรรคไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นพรรคก้าวไกลถ้าเป็นพูดพรรคก้าวไกลพูดได้พูดได้ไอ้เหี้ยขึ้นพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกลกูจำชื่อไม่ได้แล้วอันไหนแม่งเวอร์ชันใหม่นักข่าวเปิด 6,000 รายชื่อโกงข้อสอบอันนี้เป็นข่าวเก่านิดหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่มัน spin off ต่อมาจากข่าวการโกงข้อสอบของข้าราชการจำนวนมากที่มีไปจ้างข้าราชการอีกจำนวนหนึ่งในการโกงข้อสอบนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันมีผลลัพธ์การขยับเขยื้อนหลากหลายพื้นที่แล้วมันอืมก็เป็นเรื่องราวของคนที่เขาอะไม่ได้โกงพี่บวงเขาตั้งใจฝึกฝนเล่าเรียนอืมศึกษามีความรับผิดชอบในการที่จะทำคะแนนให้ได้เบอร์หนึ่งมันมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามาสอบไอ้นี่แหละ แล้วเขาอะได้ผลไปแล้วผลก็คือเขาได้คะแนนสอบประมาณอันดับที่130กว่าเรียกว่าไม่ได้บรรจุแล้วพอเรื่องนี้มันเปิดปุ๊บเขามีการเคลียร์ไอ้พวกคนที่โกงทั้งหมดไปพี่บวงน้องได้ถูกแก้คะแนนผลลัพธ์ก็คือน้องสอบอันดับ1ได้ที่1สิ่งที่เราจะคุยกันคือไอ้ระบบโกงส้นตีนของประเทศไทยที่ทำกันอย่างหน้าด้านไม่อายและหัวควายมากแล้วผมเชื่อเลยว่าคนดูเราแม่งเยอะขนาดเนี้ยแม่งต้องมีสักคนหนึ่งที่แม่งยังทำอยู่เรากำลังจะพูดถึงประเด็นนี้ว่า มันไม่ใช่แค่มึงโกงระบบอย่างเดียวสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่มันเป็นผลกระทบที่ให้เห็นก็คือว่ามันมีคนแบบเนี้ยคนที่มันมีความสู้และมีความปรารถนาดีกับสังคมอะที่มันอยากจะเข้าไปในระบบไปทำงานรับใช้คนอื่นด้วยความจริงใจพี่บวงมึงไม่ได้คนแบบนี้ไปทำงานไม่เท่าไรแต่มึงยังไปตัดโอกาสคนแบบนี้มันมีบางคนที่ต้องหันหัวไปทำอาชีพอื่นบางคนเสียชีวิตไปแล้ว ไม่ได้รู้ว่าตัวเองจริงๆบรรจุติดแก้คะแนนอีกทีหนึ่งคนที่ควรจะติดแม่งตายไปแล้วไอ้เหี้ยเป็นโรคอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่ใช่แค่มึงโกงอะแต่ว่ามึงทำลายคนที่เขาพยายามตั้งใจดีมาด้วยมันเป็นความผิดที่อาจจะดูเล็กๆน้อยๆนะโกงข้อสอบแต่ผมว่ามันคือ Butterfly Effect แล้วมันเป็นพฤติกรรมที่เหี้ยมากๆ ที่มันเป็นข่าวคุยกันมาเพิ่มเติมก็คือพอมันมีเหตุการณ์นี้ปุ๊บเนี่ยมีสสพรรคส้มคนหนึ่งนะครับไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่ว่าใครอ่านข่าวก็น่าจะเห็นอยู่วันนี้ก็มีการเหนื่อยใจนะกับการที่เราต้องวิ่งชนกำแพงแบบนี้ไปเรื่อยๆต้องเจ็บแล้วก็ต้องสู้ไม่ถอยแล้วก็ยังไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงเป็นข่าวดังขนาดไหนพี่บวงรู้ไหมเป็นข่าวดังขนาดที่ว่านายกคนที่32ของประเทศไทยนายกอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยแม่งถึงต้องรีแอ็กต์กับประโยคนี้ของสสพรรคส้มเลยแล้วสิ่งที่เขาอืรีแอ็กต์คืออันนี้มครับเป็นประโยคที่น่าสนใจมาก ในนี้โพสต์โดยนายกอนุทินนะวันที่9นะ
วิ่งหัวชนกำแพงทุกวันแต่กำแพงก็ยังสูงขึ้นหนาขึ้นถ้ายังคงวิ่งชนอยู่มันก็เจ็บหัวอีกประโยคนี้ได้รับการถกเถียงเนี่ยกดไลค์ไป 40,000 คูณไป 9,000 พี่บวงเอาความชอบหรือไม่ชอบเอาออกไปจากใจเรามาดูที่รูปประโยคที่นายกต้องการจะสื่อยังไงถ้าให้ผมตีความคือยังไงก็บอกประมาณว่าก็ในเมื่อระบบมันแก้ไม่ได้อะก็อย่าไปแก้มันสิอย่างนี้เหรอฮะนี่คือเมสเสจแล้วผมตีความยังไงพี่ผมต้องตีความเรื่องนี้ยังไงโอ้โหพี่บิ๊กเอาตรงๆนะทุกวันที่ผมเห็นเลข subscriber เลขคนดูช่องเราเพิ่มขึ้นเนี่ยผมเริ่มไม่ค่อยอยากพูดอะไรเรื่องพวกนี้เท่าไหร่จริงเหรอมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะมันไม่ต้องเป็นระดับนายกอ่ะเขาก็เอาคนมาหิ้วเราได้นะแบบแค่ระดับแบบว่าอบตอบจเขาไม่พอใจเขาก็สั่งคนมาหิ้วแล้วอ่ะซึ่งถ้าเสียงเรามันเสียงเบาอ่ะคนดูมันคนไม่เยอะมันพูดอะไรมันพูดได้นึกออกปะแต่พอคนดูมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ที่เสียงเราไปดังไปถึงหูเขาอ่ะนึกว่าเขาดูว่าเราบิ๊กบวงอ่ะพี่บิ๊กปิดโพสต์นี้ไปก่อนได้ไหมแล้วเราไม่พูดเรื่องนายกนะคนมันจะเหี้ยทำอะไรมันก็เหี้ยความคิดมันก็เหี้ยสันดานมันก็เหี้ยโอ้นี่คุยเรื่องข่าวมันอื่นนะแก้ไม่ได้อ่ะอันนี้เราคุยกันเรื่องสันดานความเหี้ยของมนุษย์อ่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมเราต้องโอเคคนมันเฮี้ยมันก็เฮี้ยจริงๆพี่บวงมันก็แก้ไม่ได้มันก็ตามอย่างเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ป่าววะคือจะว่าไปจริงๆแล้วเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เราไม่เข้าใจความเป็นไปของมนุษย์จริงๆก็ได้นะนั่นไงเราก็เป็นฝ่ายที่เอาหัวโหม่งกำแพงไปเรื่อยๆจริงๆใช่ไงผมว่าไม่ได้ต้องการจะมาว่าหรือมาด่านายกเลยนะพี่บวงเอาจริงๆตอนแรกคือผมก็คิดว่ามันมีเรื่องให้น่าคิดที่มันแทรกซ้อนอยู่ในนั้นแม้เราอาจจะชอบหรือไม่ชอบอะอันนี้เอาเรื่องการเมืองออกไปเลยนะเอาเรื่องการเมืองไว้เอาเฉพาะแนวความคิดแล้วกันการที่มึงทู่ซี้ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งแม้มันจะดูเหมือนแบบว่ามันไร้ซึ่งโอกาสแต่ว่ามึงยึดมั่นมึงเชื่อมั่นว่ามันเป็นทางออกทางเดียวที่จะดีกับทุกคนได้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดพี่บวงมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมพี่บวงตัดสินใจยังไงวะท้อถอยเปลี่ยนทางอะไรยังไงเอาตรงๆอ่ะแม่งในชีวิตผมมันมีหลายครั้งนะที่ผมถามตัวเองว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกวะอะไรทำให้เรามีอำนาจในการตัดสินใจว่าความคิดของเรามันถูกวะจริงๆความคิดของเรามันอาจจะไม่ได้ถูกก็ได้อะกับการที่เราคิดว่าแบบเฮ้ยบ้านเมืองมันต้องยุติธรรมดิวะคนมันจะได้แบบว่ามีความสุขความเจริญมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นอย่างเงี้ยมันมี second อยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่ามึงผ่านการเนี่ยพูดคุยหรือว่าได้เห็นคนที่มันเงิบมาไม่รู้กี่แล้วกี่รอบบางทีเราก็ต้องมาชั่งใจว่าแล้วแนวทางที่เราคิดมันถูกจริงหรือเปล่าหรือว่าที่เขาเตือนมามันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่บวงนึกภาพออกไหมใช่ผมไม่ได้กลัวเรื่องแบบโดนอะไรเท่าไรหรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมาจบตรงที่ถ้าสมมุติว่าเรามี conviction เรามีความมั่นใจในความคิดของเราว่าความคิดเราถูกอะเขาก็มี conviction ในใจเขาก็มีความมั่นใจในใจเขาว่าไอ้เหี้ยกูเห็นธรรมชาติคนมาแล้วอะความเป็นไปของสังคมมันต้องเป็นแบบนี้แหละเขาก็มีของเขานึกออกเปล่าอะไรเป็นสิทธิ์ที่ทำให้ของเรามันเหนือกว่าของเขาอะบางทีกูก็ตอบไม่ได้จนมันทำให้รู้สึกว่าสุดท้ายมันก็คือไดนามิกของสังคมมนุษย์ที่มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเรื่อยๆแหละมั้งใช่คือใครเล่นเกมนี้ได้เก่งกว่าก็สามารถเปลี่ยนไดนามิกของสังคมให้ไปอยู่ในแนวความคิดของตัวเองได้มากกว่าแค่นั้นเองก็เลยเป็นคำว่าเกมการเมืองมั้งมันไม่มีคนเหี้ยหรือคนดีอะขออนุญาตย้อนกลับไปที่ประโยคของท่านนายกแล้วกันนะประโยคของไอ้คำว่าหัวชนกำแพงเนี่ยผมคิดว่าจากการที่ผมมีประสบการณ์อายุมาอาจจะน้อยกว่าท่านนายกเรียกว่าเท่าหนึ่งเลยก็ได้มั้งผมไม่รู้เรื่องอะไรมันไม่เสมอไปนะคือโดยส่วนใหญ่อะมันก็มีหลากหลายเหตุการณ์ที่เพียงแค่ประสบการณ์ชีวิตเท่านั้นอะที่จะบอกเราได้ว่าการทำอะไรที่มันดูทู่ซี้และไม่เห็นปลายทางอะบางทีมันก็เป็นเรื่องที่โง่อีกมุมมองหนึ่งก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมันเกิดจากเรื่องเล็กๆอะไรแบบนี้แหละที่มันสั่งสมไปเรื่อยๆมันอาจจะมึงยังหัวชนกำแพงวันนี้แต่ว่ามันเป็น1จิ๊กซอว์ที่มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงวันหน้าไงซึ่งมันก็พอเข้าใจได้ว่านายกเขาก็เตือนในมุมของเขาที่เขาอยู่ใน position นั้นแต่ว่าแน่นอนว่าเราไม่ได้อยู่ใน position นายกไงเราไม่ได้อยู่ใน position ของคนที่เข้าไปบริหารจัดการตรงนั้นเราเป็นคนไกลๆตัวเล็กๆเราก็คงจะมองต่างจากนายกเราก็มองไม่เหมือนกันแค่นั้นเองใช่ไหมล่ะใช่ผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งอะถ้าสมมุติว่าชีวิตเรามันได้มอบโอกาสให้เราได้มีอำนาจเหนือคนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กลุ่มคนที่เยอะมันจะเริ่มเข้าใจอีกด้านหนึ่งของอำนาจแล้วตอนที่เราเป็นเด็กตอนที่เราเป็นคนที่ไม่เคยมีอำนาจมาก่อนเลยเราก็จะมองแค่มุมของเราว่าทำไมเราเสียเปรียบอยู่ทำยังไงถึงจะได้เปรียบแต่พอถึงจุดหนึ่งเรามีอำนาจเหนือคนอื่นตีว่าสัก5-6คนเรามองลงไปเนี่ยเราเห็น2กลุ่มหนึ่งแม่งเสียเปรียบอยู่กลุ่มหนึ่งแม่งได้เปรียบอยู่แล้วเราจะใช้อะไรเป็นตัวตัดสินว่าเราต้องให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
เราจะไปเปลี่ยนเกมจะไปสร้างกติกายังไงบางทีแม่งเป็นการตัดสินใจที่มันก็ยากนะมันเป็นถึงขนาดแบบระดับประเทศก็คือมึงเห็นอยู่ว่าแบบ โอ้โห มองลงไปประเทศ มัน แม่งแบ่งเป็นกี่ก๊กแต่ละก๊กแม่งตีกันอยู่ยังไงมีอำนาจคานกันยังไงแล้วมึงตัดสินใจยังไงมึงรู้อยู่แก่ใจว่าการตัดสินใจของมึงมันไม่มีทางทำให้ทุกคนมันแฮปปี้ได้มึงจะเลือกยังไงว่าให้ใครอยู่ให้ใครตายบางทีมันก็เป็นแบบนั้นใช่ปะ ใช่ คือมันอาจจะไม่ได้เอ็กซ์ตรีมขนาดให้ใครอยู่ให้ใครตาย อ่า แต่มึงให้ใครสูญเสียให้ใครได้ผลประโยชน์ เราก็คงไม่เข้าใจว่าเกมระดับนั้นแม่งเป็นยังไงจริงๆจนกว่าจะได้ไปอยู่จุดนั้น บ้านป่าเมืองเถื่อน อันนี้อาจจะยังไม่เถื่อนมากนะ เราไปข่าว2เลยดีกว่าที่พี่บวงพูดนะฮะอีกหนึ่งข่าวอุกชะกัน เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าในวงการสตรีมมิ่งหรือไลฟ์เนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่พี่บวงอาจจะเห็นช็อตของที่คุณป้าปองจากช่องหนึ่งเนี่ยนั่งไลฟ์อยู่อ่านข่าวอยู่ดีมีโทรศัพท์มาแจ้งว่าผมเพิ่งยิงคนตายครับ เชี่ย มันเป็นจังหวะที่มันเป็นหลักฐานไปเลยไงว่าอะไรหรือเปล่าแปลกๆทำไมถึงโทรหานักข่าวคนนี้คนแรกต้องการจะเคลียร์ไหมอะไรยังไงอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นคือมันเป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่าอะไรใช้คำว่าอุกชะกันนะพี่บวงหรือว่าอุกชะกันมันเพียงพอแล้วมึงเอาปืนไปยิงกระบาลพลตำรวจเอกในพื้นที่ราชการ พันตำรวจเอก พันตำรวจเอกถือว่าอุกชะกันไหมอันนี้ มันก็อุกชะกันนะ เขาเรียกว่าร้ายแรงเขาเรียกว่าคนอย่างน้องอายน่าจะไม่ยิง ถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าอุกชะกันผมก็ไม่รู้ว่าแบบไหนเรียกว่าอุกชะกันแล้วเอาตรง แล้วที่มันงงก็คือว่าพอโทรไปคุยสอบถามข้อมูลกับนักข่าวปุ๊บข้อมูลที่เราได้รับเอามาซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือมีปัญหาเรื่องไปยืมเงินเขาบอกนะ ไปทวงเงิน11 ล้านแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็รวยกว่าด้วยคือเราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยข้อมูลที่เรารับฟังเนี่ยเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเพราะอะไรเพราะภาพที่มันออกมาเนี่ยถ้าใครที่กดดูภาพใน 2-3 วันนี้ตอนที่ไปจับเนี่ยคือตำรวจนี่แม่งตัวแม่งจะเดินเป็นตัว L อยู่แล้วไอ้เหี้ยมันจะเดินครับมันเดินครับแบบว่าผายมืออะพี่วงผายมืออะจับผู้ต้องหาที่เพิ่งยิงคน ๆไม่ใช่ผู้ต้องหาที่เพิ่งยิงคน พันตำรวจเอก แล้วมึงต้องคิดอย่างนี้ตำรวจอะเขารู้นะว่าตอนเนี้ยมีกล้องถ่ายเขาอยู่ แต่เขาอะก็ยังปฏิบัติแบบนี้ ไอ้คำว่าเส้นสายและความเกรงใจเนี่ยเรียกว่ามันไม่ต้องแคร์กันแล้วไอ้เชี่ยก็เนี่ยมึงเห็นภาพไปโรงพักดูดหลีชิวๆกุญแจมือไม่ต้องใส่กูบอกให้ถ้าเป็นมึงอะพี่บวงต่อให้มึงมี subscriber แล้วมึงไปยิงใครตายอะมึงไม่ได้พูดสักแอะเขาเอามึงเข้ารถตู้หนึ่งไปด่วน มึงไม่มานั่งยืนโทรคุยชิวๆอย่างนี้หรอกมันต้องเป็นการควบคุมพฤติกรรมตลอดเวลาแต่ว่าพอมึงเห็นทั้งหน้าซีนงานที่เกิดขึ้นตอนที่ตำรวจไปรวบตัวกับตอนที่ไปนั่งในโรงพักหรือผมจิตใจผมมันขุ่นมัวมันเป็นคนบาปมันก็เลยมองอะไรเป็นลบไปหมดอะไรเงี้ยพี่บวง ผมงงตรงที่มันมีความขัดแย้งกันอยู่ แล้วมันทำให้เกิดข้อสงสัยในหัวผมก็คือ คนที่มีอำนาจแบบนี้มึงไม่มีเงินถึงขนาดว่ามึงต้องไปทวงเงินเพื่อนแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็ยิงมันนึกออกไหม ใช่เข้าใจคือคนระดับนั้นเงิน11 ล้านมึงต้องมายิงกันมึงต้องมาแบบว่าจบชีวิตอะกูว่ามันแปลกมากเงิน11 ล้านมันไม่ได้เป็นเงินที่เยอะมากถึงขนาดที่ต้องยิงนะเว้ยถ้ามึงมีอำนาจขนาดตำรวจเดินตัวงอข้างๆมึงอะ ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของอาการแหลก คืออะไรอาการแหลก What the fuck อาการแหลกหรือว่าปิงมันเป็นศัพท์ในวงการเกมศัพท์ของเด็กเล่นเกมอะครับ ก็คือเราเล่นเกมที่มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมเราบังคับตัวละครของเรา แต่กว่าที่ตัวละครของเรามันจะได้รับคำสั่งมันคือมันแหลกสมมุติว่าเราแหลก1 วิก็คือเราคลิกขวาไปแล้วว่าให้ตัวละครเรามันเดินไปทางขวานะ อ่า 1 วิตัวละครมันค่อยเดิน อาการแหลกในที่นี้ที่ผมจะหมายถึงก็คือ ตัวเขาไม่มีอำนาจแล้ว แต่ว่าศาลมันยังไม่ไปถึงตำรวจว่าคนนี้ไม่มีอำนาจแล้วนะตำรวจก็เลยยังต้องแบบครับพี่เชิญทางนี้เลยครับ กรุณาขึ้นรถด้วยครับ เดี๋ยวให้ไปดูดบุหรี่ที่โรงพักอะไรแบบนี้ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นประมาณนั้นไหม มันก็ไม่ควรจะมีอาการเนี้ยในฐานะของตำรวจคุณต้อง treat แล้วก็ต้องควบคุมตัวเหมือนกัน โดยที่ว่าไม่ต้องใช้คำว่ามึงมีกล้องอยู่อะไม่มีกล้องมึงก็ต้อง treat คนเหมือนกัน แล้วถ้ายิ่งมีกล้องนะมึงยิ่งต้องทำงานให้ตรงอาชีพ มึงคิดดูดิว่าขนาดมีกล้องเขายังเลื ใช่ อก ดิ ที่ว่าเขาจะทำแบบนั้นน่ะ มันคือระบบที่มันฝังลากลึกไปในประเทศไทยขนาดไหนอะ นั่นแหละ ว่า คือ ต่อ point ให้ ที่ผ มั ม น จะ มี พูด กล้องต่อให้เขารู้ว่าแบบไอ้เชี่ยกูโดนสาปแน่นอนเรื่องเนี้ยแต่ว่ากูก็ต้องทำแบบเนี้ยกูยอมโดนคนด่า อย่างมากแม่งก็แค่ด่าในเน็ตแม่งทำอะไรกูไม่ได้ แต่ถ้ากูทำไม่ดี คนที่มีอำนาจจริงๆที่มันจะมาทำอะไรกูได้จริงๆนอกจากคำด่า มันคือคนที่ไม่ได้อยู่ในเน็ตไง นี่แหละข่าวที่2ของเราวันนี้ฮะไอ้คำว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนมันอาจจะไม่ต้องนึกถึงภาพที่ว่ามีเดินยิงกันอยู่ในเมืองอย่างเดียวคนตายเป็นเบื่อไม่ใช่นะคุณเอาว่าคนที่แม่งเพิ่งยิงคนตายอะตำรวจที่ไปจับกุมยืนตัวงอกับมึงอะเนี่ยสำหรับผมอะภาพของบ้านป่าเมืองเถื่อนแล้วทีนี้คำถามต่อไปพี่บวงเวลาเราเห็นข่าวฆาตกรตอนนี้มีข่าวฆาตกรรมเยอะมากแล้วคนเริ่มเปรียบเทียบแล้วมึงโกรธแค่นี้แล้วมึงไม่โกรธแค่นั้นนะแค่นี้มึงโกรธไหม
ถ้าเกิดว่ามึงประณามคนนี้แล้วเคสนี้มึงประณามไอ้คนแม่งก็โยงกันไปมั่วไปหมดเวลามีฆาตกรรมนี่เส้นของคำว่าเข้าใจกับสาปส่งนี่มันมีไหมพี่บ่วงเราเอาอะไรเราเอาความรู้สึกของเราเป็นเกณฑ์เหรอแบบไหนเข้าใจได้แบบไหนมันมีอยู่แล้วผมว่ามันมีเหรอแล้วแต่ว่ามันเป็นเส้นที่มันมาตรฐานทุกคนไหมผมว่ามันมีเส้นที่มันเป็นมาตรฐานได้นะ เหรอเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการฆ่าคนไม่ได้มีบรรทัดฐานเดียว มึงไปฆ่าข่มขืนมันก็อีกบรรทัดฐานหนึ่งมึงเป็นทหารมึงไปฆ่าคนเพื่อปกป้องชายแดนมันก็อีกบรรทัดฐานหนึ่งเปล่าใช่ๆๆๆเพราะฉะนั้นจะบอกว่าแบบเฮ้ยเคสนี้ก็ฆาตกรเคสนั้นก็ฆาตกรทำไมเคสนี้มึงเห็นใจเคสนั้นมึงไม่เห็นใจผมว่าคือคุณไม่ได้ดูบริบทหรืออาแบบว่ารายละเอียดมากกว่าฆ่าคนเหมือนกันรีแอกชันต่างกันเยอะครับแค่วิธีการฆ่าก็ยังต่างกันเลยไม่งั้นมันจะมีเรื่องของอาชญากรสงครามเหรอไม่งั้นมันจะแบนระเบิดนิวเคลียร์เหรออืม ระเบิดนิวเคลียร์ก็ฆ่าคนเหมือนกันคุณยิงปืนก็ฆ่าคนเหมือนกันถูกเปล่าเพราะฉะนั้นจากข่าวของอดีตสสฉลองนะครับที่เป็นอดีตสสพรรคเพื่อไทยแล้วก็ย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยแล้วก็ออกไปแล้วนะตอนนี้ยิงคนสมมุติว่าเอาเรื่องที่เขาให้ข่าวเราเป็นเรื่องจริงเราไม่รู้ด้วยนะว่าเขายิงกันจริงๆเพราะอะไรอันนี้ไม่ทราบแต่ที่เออบอกกันว่าคือไม่คืนเงิน11,000,000เข้าใจได้ไหมไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะอันนี้ถ้าจะบอกว่าแบบเฮ้ยเข้าใจได้ไหมแบบนี้ผมว่าไม่ได้นะพูดจายียวนมาทวงแล้วยังมาไม่คืนเงินกูแล้วยังมาพูดจาไม่ดีใส่อย่างเงี้ยแบบว่าบันดาลโทสะพี่บวงไหมมีเหตุผลพอไหม ก็เหี้ยแล้วไม่พออันนี้ไม่พอยังไงก็ไม่พอเหรอไม่คืนเงิน10,000,000นะเบี้ยวไม่นะคืนเงินมึงก็ไปฟ้องเอาดิไม่ใช่มายิงฆ่าคนเปรียบเทียบกับอีกข่าวต่อไปข่าวที่ใหญ่เอที่สุดอการกราดยิงของเด็กอายุเท่าไร14-15พี่หมวกเทพอายุศิรินทร์นเด็กมนท์3อะเด็กม3เสียชีวิตทั้งหมด9คนรวมคนยิงด้วยก็คือมีครู5นักเรียน1ปู่ย่าเขาใช่ไหมแล้วก็ตัวเขาหรือมันมากกว่านั้นมันมีคนที่บ้านอีกไหมถ้าเข้าใจมีประมาณนี้ก็คือปู่กับย่าที่เป็นคนที่บ้านที่เสียชีวิตซึ่ง แล้วก็ครูกับนักเรียนผมไม่ชัวร์ว่าจำนวนเท่าไรเป็นหนึ่งในข่าวที่คุยกันเยอะมากที่สุดในอาทิตย์นี้เพราะว่าเป็นเหตุกราดยิงครั้งล่าสุดแล้วก็ความเสียหายเยอะกว่าเหตุการณ์โคราชเมื่อหลายปีก่อนเรื่องนี้เถียงกันด่ากันแบบโอ้โฮเชี่ยคุยกันมาอาทิตย์หนึ่งนะพี่บวกมันยังหาข้อสรุปไม่ได้เลยระหว่างการมองเรื่องนี้ให้มันซับซ้อนอะไรคือสิ่งที่จะต้องมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกันแบบนี้มันกระทบกันเป็นลูกโซ่มันเชื่อมโยงกันมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องราวของเด็กหรือจะมองง่ายๆว่ามันก็เด็กเหี้ยเก็บแม่งดิก็จบไปก็จบแล้วพี่บุ๋มมองเรื่องนี้อย่างที่เขาคุยกันยังไงระหว่างแม่งก็แค่เด็กเหี้ยคนหนึ่งหรือมึงมองซับซ้อนไปเลยว่ามันมีอะไรมันฟูมฟักหรือว่าอะไรยังไงมันเรื่องนี้มันโอ้โฮต้องตัดเป็นหลายเหตุการณ์ผมมองว่ามันคือเด็กเหี้ยคนหนึ่งแต่ผมไม่ได้มองว่ามันก็เป็นแค่เด็กเหี้ยคนหนึ่งก็ฆ่าแม่งไปแล้วก็จบคือถ้าถามผมอะจังหวะที่มันไปก่อเหตุแล้วอะถ้าผมเป็นตำรวจผมไปเจอผมก็วิสามันนะอาหรือในมุมของผมว่าผมเป็นประชาชนผมอ่านข่าวอะผมก็อยากให้ตำรวจวิสามันนะมันเป็นอาชญากรไปแล้วอะมันเป็นคนที่ก่อเหตุรุนแรงมันทำเหี้ยไปแล้วเว้ยแต่ว่าผมว่าแม่งการที่ผมมีมุมมองแบบนั้นมันไม่ได้หมายความว่าผมจะมานั่งคิดไม่ได้ว่าทำไมแม่งถึงก่อเหตุวะมันมีเหตุจูงใจอะไรมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะมานั่งหาสาเหตุเปล่าวะบางคนบอกว่าไอ้พวกนี้แม่งชอบเข้าข้างฆาตกรนะมึงหลอนแล้วมึงบ้าแล้วมึงต้องไอ้เหี้ยด่ารุมด่าประณามเด็กว่ามึงทำแบบนี้ไม่ได้เชี่ยเรื่องอะไรมันจะเกิดขึ้นมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำแบบนี้โอ้โฮคนมันก็เดือดมากตอนนี้พี่หมวกไม่ผมว่ามันต้องแยกก่อนมันมีคนแบบผมก็คือเราหาสาเหตุด้วยแต่ว่าในมุมหนึ่งเราก็เข้าใจว่ามัน too far gone คือสิ่งที่มึงทำไปอะมึงก็ควรจะต้องโดนวิสามันแล้วหรือถ้ามึงรอดมาได้คือโทษมันต้องหนักแต่กับอีกฝั่งผมเข้าใจมันมีอีกฝั่งที่มันเห็นใจแล้วมันก็คิดไปแล้วว่าโอเคเด็กคนนี้โดนบุลลีเด็กคนนี้โดนทำร้ายมาก่อนโดนไถตังค์เข้าใจได้เนี่ยโอ้โฮแม่งเข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องไปทำแบบนี้ไอ้ประเภทนั้นน่ะผมก็ไม่เห็นด้วย ทำไมอะจากที่ตามข่าวมาไม่มีแหล่งข่าวที่ชัดเจนจริงๆที่จะบอกสาเหตุได้ว่าเด็กคนนี้แม่งทำเพราะอะไรอืมเพคือราะว่าตอนนี้ข้อมูลเห็นมันยังงงอยู่ใช่ไหมว่าแล้วสรุปแล้ใช่วโดนบุลลีหรือไม่โดนบุลลีหรืออะไรยังไงใช่พี่หนุ่มมาบอกในรายการโหนกระแสบอกว่าเอาเด็กมาออกไม่ได้เพราะยังเป็นเยาวชนแต่คุยกับเด็กใกล้ตัวแล้วเด็กบอกว่าอันนี้เป็นเคสที่โดนบุลลีถ้าผมจำไม่ผิดในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มบอกใช่ไหมไม่รู้ใช่พี่บิ๊กเห็นเปล่าอาเออ ๆผมเห็นอยู่สั้นโดนแบบไถตังค์อะไรอย่างงี้แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งออกมาบอกว่าไม่ได้โดนๆอืมแล้วก็บอกว่าเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนเหมือนกันทั้ง2แหล่งอะมันก็บอกว่ามันเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนเหมือนกันอืมแล้วมึงจะเชื่อแหล่งไหนก็คือมันไม่มีแหล่งไหนที่มันเชื่อได้เพราะฉะนั้นน่ะผมเลยมองว่าถ้าในเมื่อมันไม่มีแหล่งไหนที่มันเชื่อได้แล้วการที่คุณจะแบบเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปแล้วคุณจะคิดไปแล้วว่าโอ้เคสเนี้ยมึงเด็กมึงโดนบุลลีแน่ๆเห็นใจแม่งไม่เมกเซนส์ผมก็เลยมองว่า ฝั่งไหนก็เชื่อไม่ได้ฝั่งที่ออกมาบอกว่าเป็นเพื่อนแล้วก็บอกว่าเด็กโดนบุลลีหรือฝั่งที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่น่าโดนบุลลีนะตัวเองก็เป็นนักเรียนในโรงเรียนตัวเองก็เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จัก
ก็น่าจะมีปัญหากับคุณครูมากกว่าคุณครูให้ติดศูนย์ อืม ไม่ชอบคุณครู อ่า อะไรแบบนี้ มันไม่น่าจะฟังได้ทั้งสองฝั่ง แต่ตอนนี้ผมเห็นมันมีหลักฐานใหม่ที่อันนี้มันเป็นชิ้นเป็นอันก็คือไอเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยเคยไปโพสต์ใน IG หรืออะไรสักอย่างอ่ะด่าอาจารย์ที่ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย เห็นอยู่ ผมว่าไอ้นั้นน่ะมันยังเป็นหลักฐานที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมันยังพอฟังขึ้น ผมพูดตามตรงในกรณีนี้เนี่ยแม่งเห็นมาบ่อยแล้วเวลามีเด็กทำอะไรสักอย่างอะแล้วไปสัมภาษณ์คนใกล้ตัวคนใกล้ตัวจะบอกว่าโอ้ยเด็กคนนี้เป็นคนร่าเริงโอ้โหมีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งใจเรียนเป็นคนดีของครอบครัว มันก็ทุกครั้งอ่ะคือเด็กแม่งก็เป็นแบบนี้หมดแหละ แต่มันไม่ได้หมายความว่าในความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนั้นไงข้างในใครจะรู้อะเพราะผมก็เคยเป็นเด็กที่มันมีปัญหาในใจมาก่อน คือผมบอกให้นะ ถ้าสมมุติว่าผมไปก่อเหตุอะไรแบบนั้นนะแล้วคนแม่งมาสัมภาษณ์พ่อแม่ผมอะพ่อแม่ผมก็ช็อกเหมือนกันพ่อแม่ผมก็บอกว่าบ่วงอยู่บ้านเรียบร้อยไม่พูดคำหยาบเลยพูดอะไรก็ฟังอาจจะมีชอบเล่นเกมบ้างแต่ว่าโดยรวมก็เป็นเด็กน่ารักนะหรือถ้าไปสัมภาษณ์เพื่อนผมอะเพื่อนผมแม่งก็บอกอยู่แล้วบ่วงเป็นคนแบบตลกโปกฮานะเนี่ยชอบนั่งเล่นไพ่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมบ่วงไปทำอย่างนั้นไม่ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยแต่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าผมเคยจะเอามีดไปแทงเพื่อน หลายคนอาจจะเพิ่งมาอาจจะไม่ทราบพี่บุ๋งเคยอาจจะมีเล่าเรื่องนี้ไปแล้วผมขออนุญาตรีลาสั้นๆและเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากพี่บุ๋งตอนเด็กๆม.ต้นกับผมที่ปซีเคยโดนบูลลี่หนักบูลลี่ลุมบูลลี่กันเป็นปีบูลลี่จนพี่บุ๋งวันดีคืนดีเคยถึงขั้นที่เกือบจะเอามีดไปแทงเพื่อนแล้วใกล้นะคำถามคือพี่บุ๋งกับไอ้น้องคนนั้นที่ทำแล้วกับพี่บุ๋งที่ยังไม่ทำอ่ะความต่างของมึงกับน้องคืออะไรผมบอกให้ว่าผมแค่โชคดี เพราะว่าน้องชายผมอะเกิดห่างกับผมแค่ปีเดียวตอนนั้นผมอยู่ม2น้องผมอยู่ม1แล้วผมอะตัดสินใจเลยว่าวันนั้นน่ะผมจะเอามีดไปแทงแม่งก็คือมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ผมไม่ชอบหน้าแล้วผมไม่ไหวแล้วผมรู้สึกว่าวันนี้คือไม่มึงก็กูอะตายกันไปข้างแล้วผมตัดสินใจว่าผมจะแทงแม่งตอนเคารพเสาธงเลยคือแบบว่าเอาให้ทุกคนเห็นเลยไม่มีการแบบหลบสายตาใครแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่มันกำลังจะจัดแถวแล้วน้องผมอะมันเดินเข้ามาคุยกับผมมันเลยทำให้ผมฉุกคิดเว้ยว่าแบบไอ้เชี่ยคืออันนี้เราคิดตื้นไปมันก็ถ้าเราแทงแม่งเลยมันก็จบแค่นี้คือชีวิตมันก็จะหันเหเลยคือกูอาจจะแบบโดนเพื่อนๆแถวนั้นหยิบมีดมาแทงกูอีกเพื่อเป็นการป้องกันกูว่ากูจะไปแทงคนอื่นแล้วกูก็ตายตรงนั้นเลยหรือต่อให้กูไม่ตายกูโดนจับกูก็คือแบบเข็มชีวิตกูเบนไปทางอื่นเลยกูไม่มาทางนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเอาตรงๆคือในมุมของผมอะผมต่างกับเด็กคนนี้แค่ผมโชคดีที่ว่าผมเจอน้องที่มาเตือนสติมันเลยทำให้ผมเข้าใจว่าไอ้เชี่ยเคสเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนอาจจะลืมไปก็คือแม่งเป็นเด็กม.3 เว้ยกระบวนการความคิดมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ผมเห็นผู้ใหญ่ที่ออกมารีแอคออกมาพูดในเน็ตอะไรเงี้ยผมเข้าใจได้นะคุณมองในเลนส์ของผู้ใหญ่แต่ว่าอย่างน้อยๆผมมีอินไซต์ของผมที่ตอนเป็นเด็กผมคิดยังไงคือกระบวนการความคิดของผมคือกูไม่สนหรอกอนาคตเป็นยังไงตอนเนี้ยกูเหมือนตกนรกและไอ้เหี้ยนี่เป็นคนทำให้กูอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่มึงก็กูตายกันไปข้างกูคิดแค่นั้นเว้ยกูคิดแค่นั้นเลยมันคือเด็กคนหนึ่งที่แม่งสมองมันไม่พัฒนาแล้วมันก็ทนไม่ไหวกับสิ่งที่มันเจอแล้วก็ไม่ได้จะบอกว่าเป็นเรื่องดีนะแต่แค่พยายามจะอธิบายอินไซต์ของคนที่เคยมีความคิดแบบนี้ในหัวว่ามันไม่ได้เป็นความคิดที่ซับซ้อนแล้วผมก็ไม่ได้จะบอกด้วยว่าเด็กคนเนี้ยทำแบบนี้เพราะบูลลี่อันนี้คือผมแค่เล่าเคสของผมว่าผมโดนบูลลี่มาแล้วผมก็เลยมีความคิดแบบนี้แต่เด็กคนนี้อาจจะเป็นเด็กเหี้ยโดยสันดานอยู่แล้วแม่งก็อาจจะมีแรงจูงใจอื่นอันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าย้ำอีกครั้งก็คือสิ่งที่เห็นในเน็ตเนี่ยมันเหมือนว่ามันยังไม่ได้มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนผมไปกินข้าวกับไนท์ใช่ไหมแล้วไนท์ก็ขับรถมาส่งที่บ้านก็คุยกันเรื่องนี้แหละไนท์เขาก็พูดขึ้นมาเรื่องที่ว่าทำไมเด็กมันถึงยิงคุณตาคุณยายคืออันนี้เท่าที่ผมเข้าใจประวัติของเด็กคนนี้คือพ่อแม่เหมือนไม่เลี้ยงเอามาให้คุณตาคุณยายเลี้ยงเพราะฉะนั้นคุณตาคุณยายอ่ะก็เป็นเรียกว่าคนที่เลี้ยงดูมาก็สนิทซึ่งผมไม่รู้นะว่าเด็กคนนี้มีความสัมพันธ์ยังไงกับคุณตาคุณยายมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือแย่แค่ไหนอันนี้เดาแล้วกันใช้คำว่าเดาผมไม่ใช้คำว่าผมพอรู้ใช้คำว่าเดาเลยมันคิดแค่ว่ามันจะไปก่อเหตุแหละแล้วก็คิดว่ามันน่าจะจบแค่วันนี้แหละชีวิตมันอ่ะมันก็อาจจะนึกถึงคนที่มันรักที่สุดก่อนก็มีความเป็นไปได้หรือมันอาจจะไม่พอใจคุณตาคุณยายอยู่แล้วก็เป็นไปได้แต่ผมว่าไม่ว่าเวไหนอ่ะแม่งออกมาหน้าที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเด็กคนนี้รักคุณตาคุณยายมากอ่ะเขาก็อาจจะคิดว่าไม่อยากให้คุณตาคุณยายได้รับผลของการกระทำของเขาก็คือให้มันจบที่วันนี้เลยทั้งหมดหรือถ้าเขาไม่ชอบอยู่แล้วมันก็คือก็ยิงแม่งเลยมันก็ออกมาได้2เวย์คือมันเป็นได้หลายเวย์กูคิดว่ามันเป็นได้มากกว่า2เวย์ด้วยซ้ำในเรื่องของว่าน้องจะทำกับคนใกล้ตัวทำไมอะไรยังไงอันนี้ผมก็ไม่อยากจะไปตอบแต่ว่าไม่ว่า
สังคมจะมองว่าเรื่องนี้มันจะเป็นจากความเด็กเหี้ยด้วยตัวมันเองด้วย DNA เองหรือจะเป็นจากปัจจัยบุลลีอะไรก็ตามถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นช้อยส์เด็กเหี้ยก็คือมึงก็ทำอะไรไม่ได้ไงสังคมมันเรียนรู้อะไรไม่ได้จากตรงนี้เรียกว่าเป็นความซวยที่เหมือนเราต้องรับด้วยกันแบบ random กาชาแต่ว่ามึงไม่จำเป็นต้องคุยกันประเด็นนี้เรื่องว่าเด็กมันเหี้ยอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ที่มึงควรคุยกันก็คือว่าแต่ถ้ามันเป็นแบบบุลลีอะน้ำหนักมันก็เพียงพอที่มันจะทำให้เด็กคนๆหนึ่งอะมันทำแบบนี้ได้เหมือนกันมึงไม่ต้องเป็นเด็กเหี้ยก็ได้มึงอาจจะเป็นเด็กโอเคก็ได้มันก็ ใช่ เพียงพอแล้วมันก็มีค่าพอที่สมควรที่จะพูดถึง หรือพยายามหาทางออกร่วมกันว่าเราจะปล่อยให้การบุลลีที่มันรุนแรงแล้วปราศจากคนซึ่งดูแลบริหารจัดการได้เหมือนที่เราเคยคุยกันไปต้นๆว่าโรงเรียนแม่งควรจะมี Guardian ไหมอะอันนั้นน่ะเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันต้องคุยไม่ใช่ว่าคุยไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะโทษว่าเด็กแม่งเหี้ยอย่างเดียวอย่างแรกย้ำอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้2ต่อให้รู้อะมันก็ยังมีเคสอื่นที่มันใกล้เคียงแล้วส่วนตัวผม ใช่ อะอีกประเด็นหนึ่งที่เห็นแล้วคิดว่าเป็นพาร์ทที่สำคัญที่ควรพูดถึงนอกจากเรื่องบุลลีก็คือเรื่องของสภาพครอบครัวความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมสเกลของครอบครัวระบบครอบครัวที่ล้มเหลวกับสภาพเศรษฐกิจที่มันปล่อยให้คนมันไม่สามารถเอนจอยชีวิตได้พี่บวงไม่ควรจะมองข้ามปัจจัยเหล่านี้ด้วยว่ามันมีผลกระทบทางอ้อมมากน้อยแค่ไหนพี่บวงคิดสภาพเศรษฐกิจมันเอฟเฟกต์ขนาดไหนระหว่างคนมีตังค์กับคนไม่มีตังค์คนมีตังค์ที่พร้อมจะซัปพอร์ตและคุยกับลูกอย่างใจเย็นกับคนที่ไม่มีตังค์แล้วพ่อแม่ไม่เคยมีเวลาให้ลูกเลยไม่มีเวลาในการปลอบประโลมในการให้ความรักในการให้คำอธิบายในการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์โดนบุลลีอะไรต่างๆคนปกป้องคนโปรเทคไม่มีแค่สภาพเศรษฐกิจอะสิ่งที่มันเป็นเหมือนพื้นฐานที่เด็กมันควรจะได้รับอะมันก็ไม่ได้รับไงทีนี้ถามว่าบุลลีแบบนี้มันไปโดนกับคนคนหนึ่งมันก็อาจจะทำให้เด็กคนหนึ่งระเบิดได้กับอีกเด็กคนหนึ่งถ้าพื้นฐานครอบครัวแข็งแกร่งมันก็อาจจะมีความทนทานต่อการบุลลีด้วยผมมองว่ามันมีหลากหลายปัจจัยในการที่มันจะไปสุดท้ายแล้วเด็กแม่งตัดสินใจโจ๊กเกอร์อะแบบ mass shoot อะแต่ว่ามันมาจากหลายส่วนมากพอสมเหตุสมผลไหมพี่บวกถ้าเราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องบุลลีแต่เราเอาเรื่องของสภาวะสังคมความล้มเหลวของวัฒนธรรมเราที่ไม่สามารถทำให้ครอบครัวมันเข้มแข็งได้มันรักกันได้มันหาระบบรูปแบบชีวิตที่มันจะเกื้อหนุนและอบอุ่นกันได้แล้วเหมือนกับทุกคนมันก็เปราะบางเด็กมันก็เปราะบางส่วนตะกี้ที่พี่พูดผมว่ามันก็น่าพูดเรื่องของการที่เรามาโฟกัสกับการที่เด็กโดนบูลลีอะถ้าสมมุติผมบอกว่าไอ้เชี่ยเคสนี้เด็กโดนบูลลีแล้วมีคนมาบอกว่าอันนี้มึงเห็นใจฆาตกรเหรอผมอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะมองระยะสั้นไปนะคือเราแยกเป็นไทม์ไลน์ก่อนเด็กคนเนี้ยถ้าสมมุติเรามีไทม์แมชชีนเนี่ยย้อนกลับไปก่อนวันที่มันเกิดเหตุอะมันก็คือแค่เด็กที่โดนบูลลีป่ะมันยังไม่ใช่เด็กที่ฆ่าคนถูกป่ะย้ำว่าถ้าเราตีต่างว่าโอเคเด็กคนนี้คือที่มาก่อเหตุเพราะโดนบูลลีแต่แน่นอนว่าในความเป็นจริงอะมึงไม่มีไทม์แมชชีนแต่ความเป็นจริงเวลามันก็ยังต้องไปต่อหมายความว่าในอนาคตมันก็อาจจะมีเคสนี้ขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นการที่ถ้าสมมุติว่ามึงจะมานั่งคุยกันเรื่องว่าเฮ้ยการบูลลีการแม่งทำให้เด็กไปได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอแล้วมึงมาหาทางแก้ไขก็คือเคสนี้มันตายไปแล้วมันจบไปแล้วไงแต่มึงคุยกันเพื่อป้องกันไม่ให้เคสหน้ามันเกิดไงมึงไม่มานั่งคิดเหรอว่าไอ้เชี่ยทำยังไงถึงจะป้องกันเรื่องพวกนี้ได้วะแทนที่จะมานั่งคุยกันว่าเชี่ยการบูลลีแม่งรุนแรงขนาดนี้เลยนะคุณครูควรจะมีมาตรการยังไงบ้างอย่างน้อยๆพ่อแม่ควรจะมีมาตรการยังไงบ้างไม่ใช่ว่าแบบไอ้เชี่ยมึงเห็นใจฆาตกรคุยกันคนละเรื่องมองกันคนละระยะเลยใช่1หลายๆคนพูดไปบุลลี2ผมเสริมเข้ามาคือระบบครอบครัวในวัฒนธรรมไทยที่ล้มเหลวกับสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เอื้ออำนวยความเหลื่อมล้ำฉีกกระจายผู้คนก็สภาวะจิตใจก็เปราะบางมากขึ้นอันนี้ก็มีส่วนทางอ้อมอยู่เยอะๆอีกอันหนึ่งที่คนพูดกันเยอะเกมตำรวจที่ส่งเรื่องไปที่ Roblox นะพี่บวงเชี่ยสืบสวนสอบสวนว่าเด็กเล่นเกมอะไรส่งผลอะไรยังไงแล้วคนก็โอ้โฮถกเถียงกันเยอะมากจนถึงขนาดนี้รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะชิตวันนะฮะอาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองจากเกษตรศาสตร์ออกมาพูดประเด็นนี้ว่าปัญหาจากเกมก็มีส่วน 80% ของการก่อเหตุอาชญากรรมรุนแรงคนเนี่ยมันอยู่กับตัวเองมากเกินไปมันขาดความเข้าอกเข้าใจถ้าเกิดว่ามึงโทษเกมแบบรวมๆนะพี่บวงโอเคผมว่าหลายๆคนอาจจะต่อต้านอาจจะไม่เห็นด้วยแต่พอเขาอธิบายมาแบบนี้พี่บวงมันพอมีตรงไหนมันมีเหตุผลที่เราจะรับฟังและแอบสอบเข้ามาได้ไหมว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เป็น influence ใหญ่ที่ทำให้ตัดสินใจยิงแต่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยมันมีส่วนไหมพี่บวงคิดว่าถ้าเกิดเราพยายามจะคิดให้ดีๆหรือยังไงอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนี้ที่ผมว่าผมเคยพูดไปแล้วนะถ้าสมมุติว่าคุณจะบอกว่าเกมมีส่วนอ่ะจริงๆแล้วสิ่งที่คุณพูดมันไม่ได้หมายความว่าเกมมีส่วนด้วยมันหมายความว่า culture ทุกอย่างมีส่วนเกมหนังเพลงละครศาสนาแม้แต่การเมืองทุกอย่างมันมีส่วนหมดเว้ย
มันแล้วแต่ว่าคนคนนั้นมันจะเสพอะไร แต่เด็กส่วนใหญ่มันเสพเกมไง ถ้าคุณจะแบนเกมเนี่ยกลายเป็นว่าคุณต้องแบนทุกอย่าง เพลงแนว Metal หรือว่าแบบว่าพวกหนังที่มันมีความรุนแรงหนังสงครามคุณก็ต้องแบนออกแบบนี้เหรอ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเปล่าวะ คือถ้าถ้าบอกว่าผมสมมุติว่าจะให้แบนมันก็ต้องแบนสื่อที่แบบลงข่าวยิงกันตายด้วย หรือหนังที่แบบว่าล้างแค้นไล่ฆ่า คือจริงๆอะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่คนมันเสพเว้ยเกมอะทุกๆอย่างคนมันก็เสพกันหมดอะมันอยู่ที่ว่าใครเลือกเสพอะไร แต่ผมแล้ว ว่าส่วนใหญ่คนมันไม่มาก่อเหตุเพราะว่าสิ่งที่มันเสพนะ แล้วประเด็นของที่ด็อกเตอร์เขาอาจจะ raise ไปอีกมุมหนึ่งที่ว่าการที่เด็กรุ่นใหม่มันติดเกมเนี่ยมันติดเกมแบบน่ากลัวมากเลยเหมือนเสพติด Social Media แล้วความสามารถในการ interact กับผู้คนในการอดทนอดกลั้นในการรับฟังผู้คนในการให้เกียรติผู้คนเนี่ยมันลดน้อยลงไปตามเจเนอเรชันเกมมันมีสูตรตรงนี้ทำให้คนมันคุยกันไม่รู้เรื่องแบบบ้าแล้วโง่แล้วอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ได้ไหมอย่างงี้มีเหตุผลไหม มันก็ไม่เป็นเหตุผลเพียงพอให้แบนเกมอยู่ดีอะ เขาอาจจะไม่ได้แบนเกมเขาแค่อาจจะบอกแค่ว่าก็ไม่ต้องแบนอะแต่ว่าห่างๆหน่อยมันไม่ค่อยดีไอ้สิ่งเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยให้ระมัดระวังผมว่าท่านี้ make sense ถ้าสมมุติว่าเล่นมากเกินไปคือคุณเสพอะไรมากเกินไปมันก็ไม่ดีเล่นเกมมากเกินไปเล่น Social Media มากเกินไปหรือคุณอินกับเพลงมากเกินไปคุณแบบว่าอินกับหนังบาง genre มากเกินไปผมพอเข้าใจได้ว่ามันก็ทุกอย่างที่มันเป็น obsession แล้วอะมันก็ไม่ดีใช่ ทุกอย่างที่มันเกินความพอดีไปแล้วอะเพราะฉะนั้นพอยต์มันไม่ใช่ของเกมพอยต์มันคืออินเทอร์แอคชันระหว่างมนุษย์เป็นอีกหนึ่งปัจจัยใช่ สำคัญที่สำคัญมากๆ แล้วเป็นโจทย์เดียวที่แบ่งแยกระหว่างความแตกต่างของพี่บ่วงตอนม2กับน้องคนนี้ม3ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์1อืมโดนบุลลี2สภาพสังคมและเศรษฐกิจ3ปฏิสัมพันธ์มนุษย์และคนรอบข้างบางทีมันมีแค่อันเนี้ยมันก็อาจจะตัดสินใจไม่ทำกับพี่บ่วงอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหม อืมมีแค่คนมาเตือน มีเพื่อนอีกหนึ่งคนที่รับฟังที่มาโฮมมึงนิดหน่อยว่าเฮ้ยเฮียมึงใจเย็นพี่ชายมันอาจจะขาดอีกแค่หนึ่งอินเทอร์แอคชันของมนุษย์ซึ่งการที่มึงเสพติดเกมหรือมึงเสพติดอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มึงหมกมุ่นแล้วก็ไม่มีสังคม ผมจะบอกว่าอินเทอร์แอคชันระหว่างกันของมนุษย์มีความสำคัญกับสภาพจิตใจของคนมากกว่าที่เราสังเกตเห็นได้คือตรงเนี้ยผมว่าน่าสนใจที่จะพูดก็คือพอมันเป็นเรื่องของการเสพติดอะไรมากๆอะเราพูดถึงพวกสารเสพติดได้นะมันมีค่าสถิติอยู่นะตอนสงครามโลกอะทหารแม่งใช้มอร์ฟีนเยอะมากอาเราก็รู้กันว่ามอร์ฟีนเนี่ยมันเป็นยาเสพติดรุนแรงชนิดหนึ่งอืมแต่เขาบอกว่าทหารส่วนใหญ่ที่รอดกลับมาได้แล้วกลับมาอยู่กับครอบครัวไม่ติดมอร์ฟีนนะเพราะเพราะว่าจริงมีๆอะครอบครัวการมีอินเทอร์แอคชันการมีครอบครัวการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆน่ะแม่งเพียงพอสำหรับมนุษย์แล้วเว้ย จริงๆแล้วบางทีพฤติกรรมของมนุษย์ที่แม่งหันไปติดสิ่งเสพติดต่างๆหรือแม้แต่อะไรที่มันต้องเสพเป็นแบบคัลเชอร์ต่างๆเกม Social Media หนังหรืออะไรที่มันต้อง obsess อะเพราะว่ามันขาดปฏิสัมพันธ์ไปคือผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่ๆแต่ผมว่ามันมีความเกี่ยวโยงกันที่พี่ปิ๊กพูดอะผมว่าแม่งใช่เลยก็คือแบบอืมบางทีมันเพราะว่าครอบครัวมันสถาบันครอบครัวมันไม่แข็งแรงอะอย่างน้อยๆก็ชัดเจนว่าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยงอะอา ผมไม่รู้หรอกรายละเอียดแม่งเป็นยังไงอะเหมือนโยนภาระให้ตายายอะนี่มันก็ชัดเจนแล้วเปล่าวะว่าแบบ สถาบันครอบครัวของน้องคนนี้แม่งไม่แข็งแรงเลยมันมีผลหมดอะทุกอย่างมันมีส่วนหมดไงมันไม่ใช่แค่มึงจะไปเบลมเรื่องบุลลีกับเด็กแม่งเปราะบางเด็กแม่งกระจอกแม่งรับไม่ได้อะไรเงี้ยมึงมองสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวิญญาณเล็กๆอันเนี้ยมึงมองแบบตื้นมากเลยกูมองว่านะเพราะว่ามันเกิดจากหลายส่วนอะทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ต้องพูดถึงเรื่องของผลกระทบที่ตามมาจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วด้วยเราจะมานั่งวิเคราะห์กันมันก็ความจริงมันก็คืออย่างที่บอกมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้อืมเคสนี้มันก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งว่าแบบเชี่ยสังคมมันมาอยู่ในจุดที่แบบทุกคนแม่งหวาดกลัวมึงลองนึกดูดิว่าตอนนี้แบบพ่อแม่ที่แม่งมีลูกที่อยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์แม่งจะทำยังไงวะเชี่ยกูเป็นพ่อแม่กูก็บอกลูกกูบอกไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว ก็ย้ายอะเหี้ยเปลี่ยน อยู่ ว่าบ้านอะย้ายเป็นกูพูดอย่างงั้นอันนี้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบคือคนที่ไม่รู้เรื่องแม่งก็น่าสงสารที่หนักกว่านั้นคือคนที่เสียชีวิตโดยที่แบบว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยก็น่าสงสารผมไม่รู้พี่บวกอืมเห็นหรือเปล่าอีกข่าวหนึ่งคือข่าวที่เชียงใหม่อันนี้จากไทยรัฐนะฮะแตกตื่นเด็กนักเรียนเอกชนชื่อดังเชียงใหม่โพสต์แชท LINE กลุ่มขู่กราดยิงพร้อมโชว์ปืนขู่ทราบขอตำรวจรักษาความปลอดภัยขณะผู้ปกครองแห่รับลูกกลับบ้านหวั่นไม่ปลอดภัยผมไม่รู้ว่า Copycat ไหมแต่ว่ามาแบบต่อเนื่องมาแบบหลอนคนแม่งขนลุกขนพองพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กมันเป็นอะไรกันหมดแต่ว่าน่าจะยังไม่มีการสูญเสียเรียกว่าตื่นตระหนกอีกหนึ่งข่าวก็คืออดีตครูหาดใหญ่ขู่กราดยิงโรงเรียนเมื่อ2 วันที่แล้วเหมือนกันเป็นคนอืต่างชาติมนะตอนนี้หนีไปมาเลย์แล้วก็เรียกว่าอืตอนนี้โรงมเรียนนี่ปั่นป่วนไปหมดจากความปั่นป่วนทั้งหมดจากความที่สภาพสังคมระบบวัฒนธรรมไทยก็พังเละคนขาดความ
รักใคร่ปองดองความเป็นแบบว่า nationalism รักชาติก็รวมไปหมดปัญหาบุลลีก็แก้ไม่ได้บุคลากรก็ไม่มีคุณภาพนี่มาเรื่องปืนพี่บวงประเทศไทยเป็นประเทศที่มีใบอนุญาตให้พกพาและใช้ปืนได้พอเกิดเหตุการณ์ล่าสุดนายกอนุทินก็ร้อนอะพี่บวงออกมาบอกแล้วว่าไอ้เชี่ยต่อไปนี้นะมึงพกไม่ได้แล้วนะมึงยิงคนในบ้านอะถ้าโจรมาปล้นบ้านมึงอะมึงยิงคนก็ผิดอะเรียกว่างงไปหมดการสื่อสารของนายกเข้ามาถึงขั้นที่ว่าโจรปล้นบ้านห้ามยิงแล้วมันเลยงงไปหมดว่าเอ๊ะยังไงวะเนี่ยมันคนเรามันต้องเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็กลัวปืนหรือว่าจริงๆแล้วอีกมุมหนึ่งคนก็มองว่าก็ในเมื่อคนมันจะบ้าแล้วอะมันมีความจำเป็นอยู่ใยที่เรายังจะต้องให้คนมันถือปืนทำไมไม่มีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นอย่างน้อยก็ลดการเกิดเหตุแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าอ้าว แล้วถ้ามึงจะไปแบนปืนหมดอ้าวงี้พวกโจรแม่งก็ปืนเถื่อนมาไล่ยิงมึงหมดอะคือตอนนี้มันก็เลยคุยไปมั่วหมดแล้วพี่บวงแล้วสรุปว่าเรื่องปืนเนี่ยมันยังไงวะผมไม่ได้จะบอกว่าคำตอบที่พี่บวงพูดเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดด้วยนะพี่น้องรับฟังเนี่ยก็ไม่ต้องมาตึงแล้วอะนี่เราคุยกันแบบแชร์คุณก็แชร์ความคิดเห็นด้านนั้นว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะเอายังไงเราจะเวทกับสิ่งที่มันควรจะมีอยู่แล้วแล้วก็ควรจะถูกกฎหมายยังไงอันนี้ผมไม่พูดถึงนายกนะไม่พูดถึงนายกผมพูดถึงปืผนไง มพูดถึงคนบางคนคนบางคนแม่งพูดอะไรไม่คิดเลยไอ้เหี้ย มึงพูดแบบนี้โจรแม่งก็ไปปล้นมั่วเลยดิทีเนี้ย อา อัตราการปล้นแม่งก็เพิ่มขึ้นดิไอ้สัตว์พูดออกมาได้ยังไงวะ เนี่ยพี่บวงแล้วถ้าโดนอุ้มกันตรงนี้แหละ เหี้ยไม่คิดเลยเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วยังไงไม่ผอะมไม่ได้พูดถึงนายกผมอาๆๆพูดกันตามข้อเท็จจริงอะคือถ้าสมมุติว่ามึงไม่รู้จะพูดอะไรดีมึงคิดไม่ออกอะมึงไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้เหี้ยกูว่านะทำแบบเนี้ยดีกว่า ยังไงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ยังดีกว่าไม่รู้ยังดีกว่าดีกว่ายังดีกว่าพูดอะไรแล้วทำร้ายตัวต่อให้เองแล้วไม่รู้กูก็ด่าแต่แบบแม่งก็ยังดีกว่าไอ้เหี้ยด่าที่ไม่รู้ยังดีกว่ามาด่าเรื่องอื่นนะคำพูดมันมีผลกระทบอะดิคือผมเข้าใจว่าถ้าแบบว่าพยายามจะเข้าข้างนายกให้มากที่สุดนะที่ผมพยายามนะก็คือมันผมในมุมหนึ่งอะผมเข้าใจนะอันนี้กลับมาพูดถึงเรื่องนายกคำพูดของนายกที่เขาพูดอะมันตามกฎหมายก็คือคือกฎหมายคือคุณมีปืนก็จริงแต่ว่าโจรเข้าบ้านเนี่ยคุณยิงเนี่ยกฎหมายก็ต้องดูว่าแบบไอ้เชี่ยมึงเจตนาสมเหตุสมึงยังไงมผลไหมก็ต้องมีอาใช่อาทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่ามึงติดคุกได้แต่ว่าใช่ในในการกระทำจริงๆในคำพูดที่มึงมีอำนาจอะอันนี้ไม่ได้พูดถึงนายกอะนะอันนี้เราพูดถึงแบบคนปุถุชนทั่วไปอาคำพูดมึงมีอำนาจอะมึงก็ไม่ได้อ้างอิงแค่กฎหมายได้อย่างเดียวมึงต้องคิดถึงผลกระทบอื่นด้วยอาไอ้เหี้ย ๆๆปืนเถื่อนในประเทศมีกี่กระบอก3,000,000กว่ากระบอกไอ้สัตว์แม่งเยอะชิบหายปืนเถื่อนมันสร้างสงครามได้แล้วอะ ไอ้เชี่ยแล้วยังไงพี่บวงกฎหมายในการครอบครองปืนเราควรจะฉีกจากอเมริกาไหมว่าเฮ้ยเราไม่ถึงขนาดอเมริกานะคนมันไม่น่าจะต่อต้านมากไหมเราพยายามเอาเรื่องนี้ออกไปต่อให้มันจะมีปืนเถื่อนแต่อย่างน้อยก็คือปืนถูกกฎหมายมันก็ลดลงไงเป็นโมเดลเหมือนออสเตรเลียคือจิมเจฟฟรีย์เนี่ยเขาจะชูเรื่องนี้ตลอดว่าออสเตรเลียมันไม่มีทางเจริญเท่าอเมริกาหรอกแต่กูดีกว่ามึงอย่างหนึ่งคือกฎหมายปืนกูมันตึงต่อให้คนมาบอกว่าคนมันก็ไปหาปืนเถื่อนใช่ไงแต่ว่าปืนเถื่อนมันหายากไงไอ้เชี่ยมันก็อืมยากขึ้นไงอะไรเงี้ยก่อนจะพูดถึงเรื่องเนี้ยผมอยากจะขอพูดถึงเรื่องหนึ่งก่อนคือเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วอะป๊อปก็เป็นเพื่อนผมพี่บิ๊กก็รู้จักรุ่นเดียวกันที่มหาลัยเรียนกันมาป๊อปเพิ่งไปเที่ยวที่ฟิลิปปินส์แล้วป๊อปก็ไปคาสิโนแหละถ่ายรูปมาให้ผมเป็นรูปยามที่คาสิโนถือ M16 เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยคือ require เลยว่ามึงต้องมีใบอนุญาตถือปืนแล้วก็จะ M16 ถือด้วย ปืน M16 ช็อตกันอะไรพวกเนี้ยคือไม่ได้สู้เต็มเลย 1-1แล้วคือมึงสู้กับกองโจรเลยอะมึงต้องแบบสงใช่ครามอะแล้วกฎหมายตรงเนี้ย strict มาก คือมึงยิงคนข้างนอกไม่ได้นะ ถ้าสมมุติคนไม่ดีอยู่ข้างนอกอะมึงยิงไม่ได้นะ มึงยิงมึงผิด มึงไม่ใช่ตำรวจ มึงเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคาสิโนมึงยิงได้เฉพาะในคาสิโนแต่ถ้ามันเข้ามาในคาสิโนมึงต้องยิงมันให้ตาย แล้วถ้ามึงยิงมันตาย มันปล้นมาเท่าไรมึงได้เงิน 10% ด้วย ว้าวอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมแต่ว่าป๊อปอธิบายมาแบบนี้ในคาสิโนแม่งมีแบบว่าอาๆๆยามแบบแต่งตัวเป็นยามถือ M16 อยู่จริงๆไม่ใช่ผมก็ถามป๊อปแบบนี้มึงรู้สึกว่ามึงปลอดภัยขึ้นหรือมึงรู้สึกว่ามึงน่ากลัววะมันบอกว่ามันรู้สึกปลอดภัยนะผมก็เลยจะมาถามพี่บิ๊กว่าไอ้เชี่ยแบบเนี้ยถ้าเป็นพี่บิ๊กรู้สึกปลอดภัยไหมหรือพี่บิ๊กรู้สึกแบบน่ากลัวกว่าเดิมถ้าพี่บิ๊กไปคาสิโนแล้วเห็นแบบแม่งถือ M16 คือเราไปคาสิโนแล้วเราเห็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ฝั่งเราถือเราก็ต้องปลอดภัยดิแต่ว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่มึงเข้าไปคาสิโนแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่ถือ M16 แต่ว่าอามันมีคนอื่นที่มันอาจจะถือ M16 แต่ว่าแม่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วมันไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับมึงก็เป็นมุมหนึ่งคือผมไม่ได้จะบอกว่าไอ้เชี่ยแบบนี้ประเทศไทยน่าจะเอาทำตามนะแต่ก็ลองคิดตามว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงคำตอบมันก็หลากหลายไงบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยแล้วถ้าสมมุติว่ายามแม่งเอาปืนมาจี้คนเสียเองอะไรแบบเนี้ยมันเอก็อมี
หลากหลายใช่ไหมมัน ใช่ แล้ว ไง แต่เรียกว่าเป็น food for thought เฉยๆ ทีเนี้ย ทีนี้พอกลับมาเรื่องของเราประเทศเรา สมมุติว่าเลือกตั้งครั้งหน้าดุเดือดเลย แล้วมีพรรคการเมืองออกมาชูแข่งอันหนึ่งระหว่างเฮ้ยเราควรจะทำให้การพกปืนในที่สาธารณะมันออกไปมากขึ้นนะมันน่าจะเหลือแค่ปืนในสถานที่จำกัด เป็นแบบว่าเจ้าหน้าที่พิเศษจริงๆอะการที่พกพาไปข้างนอกอย่างงี้มันควรจะถูกห้ามให้เยอะขึ้น กับการถือปืนคนเหมือนเดิมแล้วปัญหาไปอยู่ที่การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะควบคุมให้ปืนเถื่อนมันมีน้อยลง ให้อำนาจเถื่อนมันอยู่นอก ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของไทยที่ไม่สามารถทำได้ พี่วงจะไปเลือกฝั่งไหนพี่วงจะเอาคนแรกหรือเอาคนที่2ผมรู้สึกว่าผมเอาคนที่2นะ ระบบปืนเหมือนเดิม แต่ว่าเพ่งเล็งไปที่เจ้าหน้าที่ไปเข้มงวดดูแลเรื่องของปืนเถื่อน ซึ่งพี่บวงเลือกอันนี้แต่ว่าความเป็นจริงมันทำไม่ได้ มันจะทำไง ผมคิดว่ามันค่อยๆทำได้ ถ้ามึงแก้คอร์รัปชัน สติว่า ไม่ได้ มึงก็แก้เรื่อง เออ ปืนเถื่อนไม่ได้ มหาศาลนะเงินข้างหลังอะเรื่องปืนเถื่อน คือ กูบอก ผม เลย ผมกำลังคิดอยู่ เป็น มัน พัน มี เป็น ไอ ห เดีย มื่น หนึ่ง ล้าน ที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือ ปืนมันเป็น lethal force ปืนมันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นเรื่องเล่นๆผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์มันประเมินกันต่ำเกินไป ปืนไม่เหมือน ปื มี น ด ไม่ปืนไม่เหมือนมีดปืนคือแบบถ้าจะให้เป็นค่าพลังผมว่ามันน่าจะเห็นภาพง่ายอะถ้ามีดแม่งค่าพลังมันคือ1อะปืนแม่งคือ10,000เลยมั้งโดยเฉพาะแบบปืนออโตเมติกความสามารถในการฆ่าคนระหว่างปืนกับมีดแม่งคนละโยชน์อะผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ความสามารถของกฎหมาย ความเข้มแข็งของกฎหมาย หรือความรุนแรงของกฎหมาย แม่งก็ควรจะต้องสเกลตามพลังแบบนั้นน่ะ ใช่ไงหมายความว่า ใน ถ้า มุ มึ ม ง ของ อยาก ผมอะ จะให้ปืนอ่ะมัน legal มึงต้องมีทีมรักษาความปลอดภัยหรือระบบยุติธรรมหรือตำรวจที่เข้มแข็งและแข็งแรงมึงถึงจะมีระ ผ บบ มว่า นี้ได้ ไม่นะ ไม่ใช่ จำเป็น ไม่จำเป็นเหรอ ผมว่าเอาจริงๆนะ แค่เปลี่ยนกฎหมายว่ายิงโจรตายในบ้านไม่ผิด ก็เป็นก้าวหนึ่งที่ช่วยให้ปืนถูกกฎหมายแม่งมีพลังเหนือปืนเถื่อนแล้วนะ แค่คนแม่งต้องกังวลว่าแบบไอ้เชี่ยยิงในบ้านกูยังผิดอีกเหรอ มีผลมากนะเว้ย ไม่เรื่องนี้คือเนี่ยอย่างที่เราอธิบายไปแล้วไงสรุปแล้วว่ามันคือดูที่รูปการถ้าเกิดว่ามึงใช้เพื่อป้องกันตัวยังไงก็ ไม่ รอดยังไงก็ไม่ ผมว่าไม่ต้องดูรูปการเลย คือถ้าสมมุติว่าใครเข้ามาในบ้านมึงโดยที่มึงไม่อนุญาต มึงยิงแม่งยังไงก็ได้ มึงยิงแม่งจนหัวแม่งหลุดจากแค่กระสุนที่มึงยิงอะก็ไม่ผิดแบบนั้นน่ะควรจะทำได้เว้ย แบบนั้นน่ะโจรมันจะได้กลัว มันคือการตัดสินใจของโจรแล้วว่ามึงเข้ามาในบ้านคือมึงยอมเสียชีวิตแล้วนะ ไอ้เชี่ยในสถานการณ์ความเป็นจริงอะมึงเห็นแบบโจรแม่งอยู่ข้างล่างกัน จริ 2-3 ง คน แล้วมึงมีเมีย มึงอยู่กับลูกมึงอยู่คนเดียว มึงก็ต้องมานั่งคิด ไอ้เหี้ยกูจะยิงแขนหรือยิงขามันดีวะ แล้วกูยิงแขนแล้วเสือกไปโดนเส้นเลือดใหญ่แม่งตายแล้วเมียกูอยู่ยังไง จริง จบแล้วไอ้สัตว์ มัน แค่นี้ ควร พ จะ ลังปืนถูกกฎหมายมันก็ห่อยแล้วอะแบบว่า อันนี้ควรจะปรับให้เข้มแข็งเหมือนอเมริกาคือมึงเข้ามาปุ๊บกูมีสิทธิ์ยิงเลย ใช่ แต่ว่า คือ มันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องมาแก้กับไอ้เรื่อง mass shooting หรือเรื่องปืนเถื่อนนี่ไงมันคนละประเด็น อันนั้นน่ะมันก็เป็นอีกเรื่อง ผมถึงได้บอกว่ามันทำได้แต่มันค่อยๆทำผมมองว่าอันนี้มันเป็นสเต็ปหนึ่งแก้กฎหมายเรื่องของการเรียกว่าป้องกัน property ของเราอะมึงไม่อยากตายมึงก็อย่าเข้ามาในบ้านกูดิแต่ว่าที่พี่บิ๊กบอกก็ถูกคือปัญหาคือมันเกิดในที่สาธารณะใช่ไหมล่ะ และปืนเถื่อน แบบนี้ผมว่าแบบ1หรือแบบ2ที่บิ๊กเสนอมามันก็แก้ยากแล้วถูกปะเพราะอย่างที่ผมบอกปืนเถื่อนแม่งในไทยเห็นมีคนมาโพสต์ใน Facebook อะวนเวียนอยู่ในไทย3ล้านกระบอกผมก็ไม่รู้จริงไม่จริงหรอกแต่ผมว่าแบบเอาแค่ว่า 500,000 มึงก็ปวดหัวแล้ว เอาคำถามนี้ก่ ตั อน วเลขมันไม่ต้องตรงหรอก สมมุติว่ามันมีเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กกระโปรงเหมือนรุ่นพี่บวงอะนั่งกดเกมชักว่าวอยู่บ้านอะสมมติมันมีเด็กที่แม่งปี๊ดแตกอะแม่งอยากหาซื้อปืนมาเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมกับที่มันไม่มีคอนเนคชันอะไรเลยแม่งแค่เข้าไปอินเทอร์เน็ตอะแล้วแบบแม่งมีกำตังมาแล้วแม่งบอกว่าเชี่ยกูอยากได้ปืนอะถ้าเด็กมัน access ได้ก็จบ ใช่ก็จริง ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามันทำได้ไหม ผมว่าได้ถ้าจะให้ผมพยายาม1 อาทิตย์ให้ผมไล่หาซื้อปืนเถื่อนผมซื้อได้ผมว่าหลายคน แล้ว ก็ ผม ซื้อ ว่า ได้ มันมาตัดกันตรงนี้แหละว่าไอ้แบบเนี้ยคือกฎหมายเข้มแข็งแค่ไหนอะผู้พิทักษ์กฎหมายมันเข้มแข็งแค่ไหน ถ้างั้นเราคุยแบบสุดโต่งระหว่าง อืม สังคมในกรุงเทพใช้ชีวิตอยู่ไม่มีปืนไปเลยกับเหมือนเดิมถ้าถามผมนะพี่บวงณวันนี้นะอาจจะเลือกไม่มีปืนนะเพราะ ผม ว่า เลือกไม่มีปืน เวทออฟพี่บวง ผมรู้สึกว่าเราไม่เหมือนสังคมอเมริกาอยู่หลายส่วนเหมือนกันแล้วคนมันน่าจะปรับตัวกันได้ ไม่รู้ดิมันมีความ ผมเลือกไม่มีปืนนะ คือถ้าจะเอาแบบเอ็กซ์ตรีมเลยนะ มึงประกาศเลยแบบใครที่มันคิดว่ามันมีโอกาสที่จะพกปืนอ่ะ มึงไปตรวจเลยโรงเรียนช่างกลใช่ไหมแล้วมึงก็เอาทหารไปเลย เจอปืนปุ๊บมึงยิงเลย ผมบอกเลยว่าไอ้เหี้ยปืนมันจะหายไปด้วยความรวดเร็วเลย ถ้าทำแบบนั้นอ่ะ ก็ใช่ อันนี้เราคุยกันในมุมเอ็กซ์ตรีมก่อน ในมุมเอ็กซ์ตรีมใช่ มึง ใช่ ไปค้นเลยโรงเรียนช่างกลทุกโรงเรียนอ่ะใคร อ่า เจอปืนปุ๊บมึงจับยิงเป้าเลย ประกาศกฎอัยการศึกเลยว่าไอ้เหี้ยเพราะมึงนึกออกปะการที่แบบใครก็ไม่รู้ในประเทศมันมี lethal force อยู่ในกระเป๋ามันอ่ะ
ไอ้เชี่ยมึงต้องลองจินตนาการก่อนนะเว้ยว่าเวทมันหนักขนาดไหนการที่มึงมีปืนอยู่ในตัวเนี่ยสังคมที่ทุกคนอยู่ดีกินดีมีการศึกษามีความสุขกับสังคมที่ทุกคนปากกัดตีนถีบตัวใครตัวมันแยกกันอยู่ไม่รู้มีข้าวแดกหรือเปล่าหนี้เต็มตัวหมุนหนี้กันทั้งอำเภอมีแต่การพนันออนไลน์การที่อาวุธ lethal force เนี่ยมันจะไปอยู่ในสังคม1กับสังคม2นี่ต่างกันเยอะมากนะพี่หมวกกู consider ปัจจัยนี้ด้วยเราไม่ใช่สังคมแบบนอร์เวย์หรือว่าฟินแลนด์อะที่เขาก็ legalize กันได้เกือบเท่าอเมริกาแต่ว่าอาชญากรรมเขาต่ำมากแล้วของเรานี่คือไอ้เหี้ยประเทศขี้แดนึกว่ามีคนเขียนคอนเทนต์ข่าวเสียเยอะขนาดเนี้ยคือมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องเอามาคำนวณไงถ้าสมมุติมึงทำแบบนี้นะมันเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูอะมึงไม่ต้องทำทั้งประเทศหรอกเอาคนไปมึยิงเพื่องทำแค่โรงเรียนเดียวเผลอๆไอ้ที่โรงเรียนอื่นแม่งไม่มีใครกล้าพกแล้ว โอ้ อันนี้เราพูดถึงปืนเถื่อนก่อนมันไม่ใช่หมายความว่าถ้าสมมุติคุณมีใบอนุญาตพกแล้วเจอแล้วแบบว่าเอ้ยกูซวยไม่ใช่ก็มึงจะกำจัดปืนเถื่อนไม่ใช่เหรอมันก็มี2เวย์ไงถ้ามึงไม่ทำแบบเอ็กซ์ตรีมเลยก็รู้ๆกันอยู่ก็แก้ไม่ได้ใช่ปะล่ะไอ้คำว่าแก้ไม่ได้จริงๆมันแก้ได้แต่มันต้องเป็นวิธีเอ็กซ์ตรีมไงซึ่งมันไม่มีใครทำมันก็อยู่กันแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่คุยกันในเรื่องของความสุดโต่งนะผมก็ต้องพูดอีกทีหนึ่งว่าการมีปืนอย่างถูกกฎหมายและมีระบบควบคุมที่ชัดเจน แล้วก็เที่ยงตรงเที่ยงธรรมเนี่ยมันก็เป็นทางที่ดีที่สุดนะมัน practical ที่สุดผมก็เลือกให้มันไม่มีเลยเพราะว่าผมไม่พกปืนไงอืมแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้เชี่ยผมรู้ว่าปืนเถื่อนแม่งเต็มไปหมดผมแค่ผมจะซื้อรถอะผมยังคิดเลยนะพี่บิ๊กเชี่ยปัจจุบันกูบีบแตรใส่ใครบ้างวะเนี่ยได้หรือเปล่าเออกูไม่มีรถกูยังคิดเลยว่าเชี่ยกูจะซื้อรถมาให้เสี่ยงชีวิตทำไมวะกูคิดนะเว้ยมันก็ถอดแต่ออกเลยมึงคิดดูว่าไอ้เชี่ยประชาชนในประเทศแม่งมีความคิดแบบเนี้ยมันเอฟเฟกต์ขนาดไหนอะอืมแล้วโดนยิงตายเนี่ยแม่งไม่ใช่เรื่องใหญ่นะมึงโดนยิงแล้วมึงไม่ตายมึงเป็นอัมพาตเนี่ยไอ้เชี่ยมึงแบบว่าแบบพิการเนี่ยหนักเลยสัตว์ทีนี้แล้วเอาตรงๆผมว่าข่าวอะแม่งไม่ได้ออกเยอะเท่ากับความเป็นจริงหรอกเด็กแม่งวิ่งตีกันแม่งวิ่งยิงกันวิ่งแทงกันมันเยอะแยะมากมายอะมันอยู่ในสังคมมันก็กังวลน่ะเอาแล้วจริงอีกไอเดียหนึ่งอะไอเดียของคุณอาเรวัตอดีตตำรวจผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองไทยนะฮะไอเดียที่คนอเมริกันแนะนำเยอะเหมือนกันคือให้ครูพกปืน คอนเซปต์เดียวกับฟิลิปปินส์ไงก็คือคนที่ qualify ถือปืน บางคนเขาสนับสนุนนะบางอย่างดรโสพลโพสต์ว่ามึงเอาอะไรคิดเนี่ย มึงใช้อวัยวะส่วนไหนคิดคือคนเรื่องนี้ที่อเมริกาก็มองต่างกันว่า ระหว่างมึง equip ให้ครูไปเลยกับอีกคนหนึ่งไอ้เชี่ยนี่ครูหรือซูเปอร์แมนมึงต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ยเหี้ยแค่ชีวิตในการที่เรารับผิดชอบเด็กคนหนึ่งไม่ให้โดนผู้ปกครองด่า แล้วก็ทำเอกสารส่งรัฐบาลมึงยังต้องซ้อมไปเป็นอเวนเจอร์อีกเหรอเนี่ยมันก็จะแบบว่ามันก็จะยากนะพี่บอกแล้วเงินเดือนแบบ12,000อย่างเงี้ยพี่บอกมันก็มันยังไงผมวะ ผมก็คิดว่าไงว่ามันไม่มีทางออกที่มันฟังดูแบบว่ามันน่าจะแอปพลายใช้ได้จริงอะนอกจาก2ออปชันก็คือเราก็อยู่กันต่อไปแบบเนี้ยกับออปชันเอ็กซ์ตรีมแค่นั้นแหละซึ่งออปชันเอ็กซ์ตรีมมันก็แบบคือมันเป็นออปชันของคนที่แบบโอเคเทคแอคชั่นก็ได้วะไม่ไหวละสถานการณ์บ้านเมืองเราอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดนั้นก็ได้ แต่ว่าเอาไว้มันผ่านไปอีกสักพักหนึ่งอะไรมันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวสถานการณ์ก็จะบีบบังคับให้คนมันก็ต้องทำอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเวย์อเมริกาก็ได้ก็คือให้ทุกคนแม่งพกปืนแบบเท็กซัสอ่ะไอ้เหี้ยพกปืนสะพายปืนกันปกติเชี่ยเฮ้ยก็ บ้านป่าเมืองเถื่อนของจริงกันนั้นน่ะอันนั้นก็คือถ้าทุกคนแบด ถ้า แล ทุกคนนด์ มีปืนทุกคนก็ไม่มีปืนไง what ฮะยังไงนะปรัชญาจากไหนเนี่ย แล้วถ้าทุกคนมีปืนแค่มึงจะหยิบปืนขึ้นมาแบบว่าเข้าโก่งไกทุกคนแม่งก็รุมยิงมึงแล้วอะ what the fuck กันเละเลย ผมไม่ว่าสถานการณ์ไหนคือถ้าคุณไม่ take action มันก็จะค่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายคุณก็ต้องเลือกแอคชั่นที่มัน extreme อยู่ดีอะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือที่พี่บิ๊กบอกว่ากฎหมายปืนออสเตรเลียอันนี้คือมันเป็นยังไง strict ก็คือมีเฉพาะของเจ้าหน้าที่ได้ไอออกมาเพ่นพ่านเนี่ยเรียกว่าโอกาสที่มึงจะทำได้นี่น้อยมากการตรวจยิบย่อยตรวจประเมินศักยภาพชีวิตต่อใบอนุญาตก็สั้นต้องประเมินสภาพจิตมึงแล้วก็ออปชันปืนที่มึงถือได้ก็มีเฉพาะที่ใช้ในการป้องกันตัวจริงๆมึงจะเอามาแบบปืนกลช็อตกัน C4 จรวดมิสไซล์ RPG เชี่ยไม่ใช่ว่ามึงจะถือได้หมดไอ้สัสก็เอาเฉพาะที่มันเรียกว่าป้องกันตัวจริงๆเขาก็จะสโคปตีแคบลงมาเลยว่ามึงได้เฉพาะไอ้ลูกดอกล่ากวางนะกับปืนพกแบบนี้กับพวกไรเฟิลยิงทีละนัดนะอะไรอย่างเงี้ยเปรียบเทียบกับอเมริกาที่แบบมึงเป็นแมทริกเลยเฮียที่บ้านมึงเปิดมาแบบตู้มึงพับแบบชกๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คืออเมริกา อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเรื่องของเงินด้วยนะ ที่หลายๆคนแม่งอาจจะไม่ได้คิดก็คือ อเมริกามันทำได้ไงมันมีเงิน แต่มึงจะเอาปืนให้ครูถือทั้งประเทศ ไม่ต้องทั้งประเทศก็ได้เอาแค่ในจุดที่มึงว่าสุ่มเสี่ยงอะงบมหาศาลนะ คำถามก็คือถ้ามึงจะให้ครูถือปืนอะ
แล้วเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยรปภไม่ต้องมีแล้วเหรอไอ้เหี้ยคนเรามันไม่ต้องแบ่งหน้าที่กันแล้วเหรอเนี่ยมันยังไงพี่บวงมึงนึกสภาพเป็นครูเปียโนมาเหี้ยชีวิตกูแบบเทรนเปียโนมากูต้องไปถือปืนไล่ยิงคนมึงให้กูวิ่งหนีเถอะ แนวความคิดอะคือมันไม่พอไง ไม่พอสู้ เพ ไม่ ราะว่า ได้ สถานการณ์มันเกิดขึ้นได้ทุกจุดของโรงเรียนใช่ไหมล่ะรปภคน2คนสัก10คนโรงเรียนใหญ่มันอาจจะไม่สามารถรีแอคได้ แต่ว่าถ้าครูทุกคนแม่งมีปืนเลย ก็คือ reaction time มันก็ดีกว่าไงผมว่าปัญหามันคือ feasibility มากกว่ามึงเอาเงินมาจากไหนมาซื้อปืนให้ครูไอ้เชี่ยตำรวจปัจจุบัน จะซื้อปืนซื้อกระสุนยังไม่ค่อยมีเงินกันเลย โดนแดก มึงให้ครูซื้อปืน อันนี้ไม่นับว่าครูต้องเจียเวลาไปซ้อมยิงปืนอีกไอ้เหี้ยปืนไม่ใช่ของเด็กเล่นนะมึงไม่ซ้อมมึงยิงไม่โดนนะเว้ยเพราะว่าตอนเราอยู่มหาลัยอ่ะพี่บิ๊กกับผมอ่ะก็เคยไปยิงปืนอยู่ชมรมยิงปืน ซ้อมเป็นนักกีฬา ไอ้เหี้ย ตาก็มองไม่ชัดไอ้เหี้ย เลยไป10-20 เมตรมึงยิงไม่โดนแล้ว เออ มึงถือปืนมึงมือสั่นยิงไม่โดนแล้วปืนมันหนักอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ครูเนี่ยไม่ต้องยิงไงกูถึงบอกไงพี่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากในการที่จะไป handle เรื่องแบบนี้ มันควรจะให้หน้าที่อื่น แล้วนี่มึงยังไม่ได้พูดถึงว่าคอร์รัปชันไหมครูเอาปืนไปยิงผัวตัวเองผัวมีกิ๊กแฟนเป็นตำรวจไปปี้คนข้างบ้านเอาปืนไปยิงคนนั้นอีกไอ้สัตว์ควบคุมยังไง มันก็มีอีกหลายปัญหา ทั่วเลย เราจะคุมอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ยากอีกไปเหมือนกัน กลายเป็นว่าชีวิตที่มึงจะเซฟอะมึงเซฟได้เท่ากับชีวิตที่มึงจะสูญเสียไปเพิ่มหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ไง ซึ่งเอาจริงๆพี่บิ๊กออปชันเอ็กซ์ตรีมไม่ใช่ว่าประเทศเราไม่เคยผ่านมา ก็ตอนยุคทักษิณแม่งก็ฆ่าตัดตอนกันมั่วซั่วเลยอ่ะไอยุคปราบปรามยาบ้า ก็เละเทะเลย มัน ไง ก็ พี่ เป็น บัว วิธีการปราบปรามสิ่งหนึ่งที่ตอนแรกคนมันก็คิดว่าแบบไอ้เชี่ยมันไม่น่าได้หรอกก็อยู่กันแบบนี้แหละ มันต้องใช้วิธีเอ็กซ์ตรีมเชี่ยทักษิณแม่งใช้วิธีเอ็กซ์ตรีม ก็ไม่ได้ มั่ พี่ ว บั เล วย สัตว์ มันได้ระยะสั้นน่ะ แต่พออำนาจมึงไม่ตัดไปถึงโคนกระโปงอะได้แค่แบบเล็บขบอะพอมันงอกออกมาใหม่มันก็โดนเล่นไอ้เหี้ยมึงเห็นสภาพปะล่ะตอนนี้เป็นยังไงอะ ใช่งั้นมันก็อยู่กันแบบนี้ไง ก็อยู่กันแบบนี้ไป ใช่ปะล่ะ เมืองก็บ้าป่าเมืองเถื่อนอ่ะอีกประเด็นหนึ่งคือ ราคาที่เราต้องจ่ายร่วมกันในฐานะของสังคมไทยที่มุมหนึ่งก็มันก็ไม่ได้เป็นความรับผิดชอบแล้วนะการที่คนคนหนึ่งมันจะแบบแตกสลาย แต่อีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเหมือน butterfly effect หรือว่ายังไงสังคมอยู่ร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันพี่บุ๋มมองเรื่องราคาที่เราต้องจ่ายร่วมกันยังไง หรือจะประนามว่ามันไม่ใช่ราคาที่กูต้องจ่ายเว้ยไม่เกี่ยวกูรับผิดชอบดี เราจ่ายร่วมกันอยู่แล้ว มันกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าเอาแบบวงที่มันใกล้ที่สุดก็คือ พ่อแม่ที่มีลูกที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ใช่ปะล่ะ กระทบวงต่อมาก็คือ พ่อแม่ที่ลูกเรียนอยู่ชั้นมัธยม เพราะว่าส่วนใหญ่เหตุการณ์ยิงแม่งเกิดช่วงแนวๆนี้เลนจ์มันอายุประมาณเนี้ยแหละ ช่วงโรงเรียนมัธยมเนี่ย ช่วงที่มันจะแบบว่าอารมณ์ระเบิด พอจะมีกำลังวังชาวิ่งไปวิ่งมาได้ มันกระทบเป็นทอดๆ มันอยู่ที่ว่ามึงใกล้แค่ไหนอะอย่างถ้าเป็นแบบกูเงี้ยไม่มีครอบครัวไม่มีลูกมันก็อาจจะกระทบแบบว่าไกลหน่อย แต่มันก็ไม่ใช่ไม่กระทบนะ เพราะว่าเด็กมันไม่ได้ไปกราดยิงโรงเรียนอย่างเดียวไอ้เชี่ยพารากอนมันก็ยิงมาแล้ว เดี๋ยวนี้กูไปห้างกูก็ผุดขึ้นมาในหัวบ่อยๆ กูอาจจะไม่ได้ถามคนอื่นนะแต่กูแบบเชี่ยแดกข้าวอยู่ได้ยินเสียงปืนกูทำไงวะเนี่ยมึงคิดว่าชีวิตปกติที่มันต้องคิดเรื่องนี้กับไม่ต้องคิดเรื่องเนี้ยแม่งพีซอฟมายมันคนละเรื่องนะเว้ย คนละเรื่องนะเว้ย กับการ คน ที่ ละ มึง เรื่อ จะ ง ตัดสิน นะเว้ย ใจซื้อของซื้อบ้านหรือมันแบบมัน consider option อื่นเลยอะ ใช่ เพราะฉะนั้นคือมันรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วเว้ย มึงหนีไม่พ้น นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุเหมือนกันนะ มันไม่ใช่เหตุผลหลักหรอก แต่มันเป็นเหตุผลหนึ่งมาก ๆ ของผมเลยที่มาทำพอดแคสต์ด้วย มันมีหลากหลายชีวิตนะพี่บวงที่ผมเคยมีโอกาสได้สัมผัสอะเป็นชีวิตที่เหมือนพี่บวงเช้าวันนั้นตอนที่เตรียมที่จะไปแทงแล้ว การที่มึงมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนในครอบครัวมึงรู้ว่าตอนนี้สถาบันครอบครัวมันพังไปเยอะมาก มันมีความอ้อล้อกับระบบเศรษฐกิจ มันเป็นไปได้ยากที่ถ้าเกิดเศรษฐกิจมันเหลื่อมล้ำแล้วมันขาดแคลนอะมึงจะให้ทุกครอบครัวแม่งอยู่ดีมีสุขรักใคร่กลมเกลียวมีเวลาให้กันมันเป็นเรื่องยากพี่บวง พอเรารู้ว่ามันมีหลายคนที่มันไม่มีเพื่อนนั่งฟังนั่งคุยเนี่ย ผมดีใจที่การที่เรามากันทุกพุธอย่างนี้ แล้วเราได้คอนเนคกับน้องๆหลายๆคนได้มีโอกาสตอบคำถามเขาในตอนที่ช่วงเวลาเขากำลังเดือดเขาไม่มีคนตอบคำถามเนี่ยขอแค่ว่าอย่างน้อยๆบิ๊กบวงได้แบบไปสัมผัสน้องคนไหนแล้วเขาเลือกที่จะไม่ไปกระทำอะไรแบบนี้อีกแค่1เคสอะมันก็โคตรคุ้มแล้วอินเทอร์แอคชั่นของมนุษย์ปฏิสัมพันธ์มนุษย์นะฮะที่ผมให้คุณค่ามาตลอดแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมเลือนกันไปว่าอย่างน้อยคนรอบตัวเรามันมีคนที่มันต้องการ attention ไหมมันต้องการความช่วยเหลืออยู่ไหมลองมองแล้วก็ลองมีน้ำใจเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะฮะช่วยกันมันก็อาจจะพอยับยั้งเหตุได้ ถือว่าใช้โอกาสนี้เลยกันนะครับ ถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบชีวิตโดนบูลลี่นะ ถือว่าฟังคำแนะนำจากผมนะ อย่าไปแทงแม่งหรืออย่าไปยิงแม่งเลย ไม่คุ้ม แต่ว่า หาวิธีแก้แค้นทางอื่น which is